예, 오늘 사도행전 23장 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภีร์กิจการอัครทูตบทที่ 23 นะครับ 12절부터 24절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่ 12 จนถึงข้อที่ 24 นะครับกิจการอัครทูตบทที่ 23 ตั้งแต่ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 24 ครั้นเวลารุ่งเช้าพวกยิวได้สมทบกันสาบานตัวว่าจะไม่กินจะไม่ดื่มอะไรกว่าจะได้ฆ่าเปาโลเสียคนที่ร่วมกันปองร้ายนั้นมีกว่า40 คนคนเหล่านั้นจึงไปหาพวกปุโรหิตกับพวกผู้ใหญ่กล่าวว่าพวกข้าพเจ้าได้สาบานตัวแข็งแรงว่าจะไม่รับประทานอาหารจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโลเสียฉะนั้นบัดนี้ท่านทั้งหลายกับพวกสมาชิกสภาจงพูดให้นายพันเข้าใจว่าพวกท่านต้องการให้พาเปาโลลงมาหาท่านทั้งหลายเพื่อจะได้ซักถามความให้ถ้วนถี่ยิ่งกว่าแต่ก่อนฝ่ายพวกข้าพเจ้าจะได้เตรียมตัวไว้พร้อมที่จะฆ่าเปาโลเสียเมื่อยังไม่ทันจะมาถึงแต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลได้ยินเรื่องซึ่งเขาคอยทำร้ายนั้นจึงเข้ามาในกรมทหารบอกแก่เปาโลจึงเรียกนายร้อยคนหนึ่งมากล่าวว่าขอพาชายหนุ่มคนนี้ไปหานายพันด้วยพวกเขามีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบเหตุฉะนั้นนายร้อยจึงรับตัวชายหนุ่มคนนั้นพาไปหานายพันกล่าวแก่ท่านว่าเปาโลผู้ถูกขังอยู่นั้นเรียกข้าพเจ้าขอให้พาชายหนุ่มคนนี้มาหาท่านเพราะเขามีเรื่องที่จะแจ้งให้ท่านทราบนายพันจึงจูงมือชายนั้นไปแต่ลำพังแล้วถามว่าเจ้าจะแจ้งความอะไรแก่เราเขาจึงตอบว่าพวกยิวตกลงกันจะขอท่านให้พาเปาโลลงไปยังสภาเวลาพรุ่งนี้ทำเสมือนว่าจะไต่สวนเรื่องเขาให้ละเอียดยิ่งกว่าก่อนเพราะฉะนั้นท่านอย่าฟังเขาเพราะว่าในพวกเขานั้นมีกว่า40 คนคอยปองร้ายต่อเปาโลและได้สาบานตัวว่าจะไม่กินหรือดื่มอะไรจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโลเสียและเดี๋ยวนี้เขาพร้อมแล้วกำลังคอยรับคำอนุญาตจากท่านนายพันจึงให้ชายหนุ่มนั้นไปกำชับว่าอย่าบอกผู้ใดให้รู้ว่าเจ้าได้แจ้งความเรื่องนี้แก่เราฝ่ายนายพันจึงเรียกนายร้อย2 คนมาสั่งว่าจงจัดพลทหาร200กับทหารม้า70 คนและทหารหอก200ให้พร้อมในเวลา3 ทุ่มคืนวันนี้จะไปยังเมืองซีซาริยาและจงจัดสัตว์ให้เปาโลขี่และได้ป้องกันส่งไปยังเฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมือง세상 사람들하고 그리스도인하고 어떤 차이가 있을까? ความแตกต่างระหว่างคนทางโลกแล้วก็คริสเตียนจะมีความแตกต่างอะไรกันครับ 또 여러분들은 왜 하나님을 믿고 살아야 됩니까? ทำไมพวกเราถึงจะต้องเชื่อพระเจ้าแล้วใช้ชีวิต 많은 사람들이 이제 교회를 나오고 하나님을 섬기지만 คนมากมายอาจจะมาที่โบสถ์แล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าครับ 또 이제 절에도 가고 이렇게 신을 믿고 살려는 마음이 인간들에게 있는데 ก็อย่างมีคนที่จะไปวัดแล้วก็อยากที่จะเชื่อเทพเจ้าอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตครับ 신앙을 가진 사람하고 신앙을 갖지 않는 사람들의 어떤 차이점이 뭐가 있습니까? อะไรคือความแตกต่างระหว่างคนที่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณกับคนที่ไม่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณครับ그리스도인이나 세상 사람들이나 뭐 다를 바가 뭐가 있어요? ความแตกต่างระหว่างคริสเตียนกับคนทางโลกคืออะไรครับ 뭐 세상의 사람들이나 그리스도인이나 똑같이 병도 들고 어려움도 있고 뭐 환난도 다 있습니다. ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือคนบนโลกใบนี้ครับก็เหมือนการมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บมีความยากลำบากหรือภัยพิบัติเข้ามา 어떤 사람들은 오해하는 게 뭐냐면 สิ่งที่คนบางคนเข้าใจผิดนะคะ 하나님을 믿으면 뭐 어려움도 없고 뭐 환난도 없고 아무런 문제도 없을 걸 생각하는 거라. ก็มีคนที่คิดว่าถ้าเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็จะไม่มีความยากลำบากไม่มีภัยพิบัติไม่มีปัญหาอะไรเลย 하나님을 믿어도 병들 수도 있고요. ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าก็สามารถเป็นโรคได้ 어려움 뭐 교통사고도 날 수도 있고요. หรือว่าจะเจอความยากลำบากเกิดอุบัติเหตุได้
뭐 세상의 사람들이나 뭐 하나님을 믿는 사람이 똑같이 어려움은 옵니다. ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าหรือว่าคนทางโลกเนี่ยก็มีความยากลำบากมาเหมือนกัน 하나님을 믿으면 뭐 어려움이 안 옵니까? ถ้าเชื่อพระเจ้าแล้วจะไม่มีความยากลำบากหร 뭐 อครับ 하나님을 믿고 살면 뭐 굶어도 배가 안 고픕니까? หรือว่าถ้าเกิดว่าเชื่อพระเจ้าแล้วต่อให้อดอาหารก็จะไม่หิวหรอครับ 하나님을 믿어도 배가 밥을 안 먹으면 배가 고픈 거예요. ต่อให้เชื่อพระเจ้าแต่ถ้าเราไม่ได้กินข้าวเราก็หิวครับ 하나님을 믿어도 돈 없으면 다 걱정이 되는 거예요. ต่อให้เชื่อพระเจ้าตอนที่เราไม่มีเงินเราก็มีความกังวลครับ 근데 진짜 하나님을 믿고 사는 사람들하고 세상 사람들하고 차이점이 뭘까? แล้วความแตกต่างระหว่างคนที่เชื่อพระเจ้ากับคนทางโลกคืออะไรครับ 먼저 오늘은 이제 제가 그런 걸 생각하면서 이 말씀을 이제 나누려고 정했습니다. ก็ผมก็ได้วันนี้นะครับเราก็จะคิดถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วเราก็จะมาแบ่งปันพระคำกันครับ 자, 하나님의 사람은 어려움, 환란이 없는 게 하나님의 사람이 아니고 คนของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีความยากลำบากเลยเป็นคนของพระเจ้า 하나님을 믿어도 어려움, 환란은 계속 우리에게 있습니다. ต่อให้เราเชื่อพระเจ้าครับเราก็ยังคงมีความยากลำบากอยู่ 근데 세상 사람들하고 하나님을 믿는 사람하고 차이점이 뭐냐면 แต่ความแตกต่างของคนที่เชื่อพระเจ้ากับคนทางโลกก็คือ 하나님을 믿는 사람들은 그 어려움을 통해서 하나님을 만나고 믿음을 배웁니다. คนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยผ่านทางความยากลำบากนั้นก็จะได้พบกับพระเจ้าแล้วก็ได้เรียนรู้ความเชื่อครับ 근데 세상의 사람들은 어려움이 어려움으로만 끝나고 원망 불평으로만 끝나는 거라요. แต่คนทางโลกเนี่ยก็จะมองว่าเป็นความยากลำบากจบลงที่เป็นความยากลำบากแล้วก็มีแต่คำบ่นความไม่พอใจ 내가 진짜 하나님을 믿기 전에는 어떻게 살았나? ก่อนที่ฉันจะเชื่อพระเจ้าเนี่ยผมได้ใช้ชีวิตมายังไงครับ 미움이 오면 미움이 내 마음에 가득해가지고 ถ้าเกิดว่ามีความเกลียดชังเนี่ยความเกลียดชังก็จะเต็มอยู่ในใจ 사람들을 계속 미워하고 แล้วก็เกลียดผู้คนครับ 절망이 오면 절망에 빠져가지고 ถ้าเกิดว่ามีความสิ้นหวังก็จะจมอยู่ในความสิ้นหวัง 거기서 나올 수가 없는 거예요. ไม่สามารถจะออกไปจากตรงนั้นได้เลย 뭐 친구가 유혹하면 유혹에 끌려가가지고 같이 술 먹고 뭐 담배 피고 내 마음대로 사는 거예요. ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาล่อลวงเนี่ยก็จะถูกลากไปโดยการล่อลวงนั้นแล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่กับเพื่อน 자, 내가 하나님을 믿기 전에는 ก่อนที่ผมจะเชื่อพระเจ้า 어려움이 왔을 때 ตอนที่มีความยากลำบาก 어려움을 이길 수 있는 지혜도 없었고 ไม่มีสติปัญญาที่จะเอาชนะความยากลำบากได้ 또 믿음도 없었기 때문에 เพราะว่าไม่มีความเชื่อครับ 깊은 절망 속에 시간을 보냈습니다. ก็ได้แต่ใช้เวลาไปโดยจมอยู่ในความสิ้นหวัง 그러니까 이제 어떤 문제가 오면 เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาครับ 두려움 속에 빠져가지고 ก็จะจมอยู่ในความกลัว 막 깊은 시련에 빠져서 한숨만 푹 쉬는 거예요. ก็คือได้แต่จมลงไปในความยากลำบากแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจครับ 사람들은 하나님을 믿지 않고 세상을 살기 때문에 ผู้คนเนี่ยไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ใช้ชีวิต 어려움을 이길 수 있는 방법이 없는 거죠. ก็เลยไม่มีวิธีที่จะสามารถเอาชนะความยากลำบากได้ 어제는 어떤 형제님이 이제 저를 찾아와가지고 เมื่อวานเนี่ยมีบราเดอร์มาหาผมครับ 이런저런 얘기를 하는데 ก็พูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ 이런 얘기를 합니다. แล้วก็ได้พูดเรื่องนี้ครับ 자기는 물을 잘 많이 안 먹는데요. ก็เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะดื่มน้ำครับ 근데 이상한 것은 แต่สิ่งที่แปลกก็คือ 물을 자주 먹으면은 그럴 수 있는데 ก็คือถ้าดื่มน้ำเยอะเนี่ยก็จะสามารถเป็นแบบนี้ได้ 물을 자주 안 먹는데 ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ดื่มน้ำบ่อย 2시간마다 화장실을 간대요. ก็คือในทุกๆ2 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะต้องไปห้องน้ำ 에? 여러분은 얼마 만에 화장실에 갑니까? อย่างเราเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยไปกี่ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงไปห้อง 젊은 น้ำครั้งหนึ่ง 사람들은 뭐 잊어버리고 뭐 한 4시간 5시간 만에 이제 화장실에 가는 경우도 있는. อย่างบางคนเนี่ยหนุ่มสาวเนี่ยก็อาจจะลืมบางทีลืมประมาณ4 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง5 ชั่วโมงครั้งหนึ่ง 근데 뭐 하여튼 2시간만 되면은
ก็แต่ถ้าเขาเนี่ยก็คือพอ2 ชั่วโมงปุ๊บ 오줌이 무척 마르고 막 아프대요. ก็จะรู้สึกปวดปัสสาวะจนปวดท้องครับ 그 화장실에 딱 갔는데 แล้วพอไปที่ห้องน้ำ 오줌이 안 나온대요. แต่ว่าก็ไม่สามารถปัสสาวะได้ปัสสาวะไม่ออกมาครับ 이게 문제죠. อันนี้คือเป็นปัญมันคืออะไรครับ 오줌이 마려웠는데 ทั้งที่รู้สึกปวดปัสสาวะ 화장실에 딱 가면 แต่พอไปที่ห้องน้ำ 오줌이 안 나오는 거예요. ปัสสาวะก็ไม่ออกมา 또 이제 2시간 지나면 แล้วพอเวลาผ่านไปอีก2 ชั่วโมง 오줌이 그렇게 마렵대요. ก็รู้สึกปวดปัสสาวะอีก 또 화장실에 갔는데 แล้วก็ไปห้องน้ำ 오줌이 안 나오는 거예요. แต่ปัสสาวะก็ไม่ออกมาอีกครับ 아니 분명히 오줌이 마려워서 화장실에 갔는데 ทั้งที่จริง ๆ แล้วก็ปวดปัสสาวะแล้วไปห้องน้ำ 오줌이 나와요 안 나와요? แต่ปัสสาวะออกมาไหมครับ 안 나와요. ไม่ออกมา 그래서 이제 막 병원에도 갔는데 ก็เลยไปที่โรงพยาบาล 병원에 가보니까 이런 약도 주고 저런 약도 주고 ที่โรงพยาบาลก็ให้ยาแบบนี้แบบนั้น 그래서 계속 약을 먹는데 แล้วก็เลยกินยาครับ 그 병이 안 낫는 거죠. ก็ยังไม่หายจากโรคนี้อีก 제가 이제 그 형제님하고 이렇게 얘기하면서 어떤 생각이 나냐면 ผมคุยกับบาร์เดอร์คนนี้แล้วก็มีนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาครับ 걱정을 사서 한다. 사가지고 걱정을 하고 있다. 이런 생각이 들어요. ก็คือ 이런 말을 좀 어려운가? หรือว่าเป็นสำนวนที่ยากหรือเปล่า 그대로 말해봐. เอาดูมันซาซอย 걱정을 돈을 주고 사는 것처럼 사가지고 걱정을 한다 이 말이에요. คือหมายความว่าเหมือนกับว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อความกังวลมาแล้วก็กำลังกังวลอยู่ 그 말 알아요? รู้จักคำพูดนี้ไหมครับ 돈이 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินนะครับ 걱정을 사겠어요 안 사겠어요? จะไปซื้อความกังวลนั้นมาไหมครับ 못 사는데 못 사겠죠. ก็คงไม่สามารถจะซื้อได้ 돈 많은 사람들이 그런 걱정을 해가지고 걱정까지 사오는 거죠. ก็คืออย่างคนที่เงินเยอะเนี่ยก็คงจะกังวลเหมือนไปซื้อความกังวลมาด้วยซ้ำ 부자니까 그런 걱정하고 살지. เพราะว่าเป็นคนรวยก็เลยกังวลเรื่องอะไรแบบนี้ 일하는데 바빠가지고 ถ้าเกิดว่าทำงานยุ่งมากๆนะครับ 오줌 싸러 갈 시간도 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะไปปัสสาวะ 그런 병은 안 걸릴 텐데. ก็คงจะไม่เป็นโรคอะไรแบบนี้ครับ 그런 병에 왜 걸려요? ทำไมถึงเป็นโรคอะไรแบบนี้ 시간이 너무 많아. เพราะว่าเวลาเยอะ 돈이 많아. เงินเยอะ 돈 많은 사람들의 병이라. คือเป็นโรคเฉพาะคนที่มีเงินเยอะเท่านั้นครับที่จะเป็น 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 가난한 사람들은 ถ้าเป็นคนยากจน 그런 병에 걸릴 수도 없어. คือมันไม่สามารถจะเป็นโรคอะไรแบบนี้ได้เลยครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 다시 얘기하면 ถ้าเกิดว่าพูดอีกครั้งหนึ่ง 여러분도 이 세상에 살면서 ทุกท่านเองใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ 생각 뭐 걱정 안 해야 될 걸 걱정해가지고 กังวลในสิ่งที่ไม่ควรจะต้องกังวล 걱정 속에 그냥 그 속에서 사는 거예요. ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ในความกังวลนั้นครับ 진짜 걱정해야 될 거는 걱정 안 하고 จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ควรจะกังวลก็ไม่กังวล 걱정 안 해야 될 것을 걱정해가지고 เรื่องที่ไม่ควรกังวลเนี่ยก็กังวล 그 속에 빠져나오지를 못하는 거예요. และไม่สามารถจะออกมาจากตรงนั้นได้ 제가 이제 계속 형제들이 와가지고 막 이제 그 네 명이 뭐 저기 꺼창에 놀러 간다는 그 계획했던 거 อย่างพวกบาร์เดอร์เนี่ยก็มาแล้วก็อย่างเรื่องที่บาร์เดอร์4 คนที่วางแผนว่าจะไปเที่ยวที่เกาะช้าง 그 형제들 중에 2명은 30살이래요. ก็คือ2 ใน 4 คนนั้นเนี่ยก็อายุ 30 แล้วครับ 내가 가만히 생각해봤어요. ผมก็ลองคิดดู 나는 30살 때 뭐였지? ตอนผมอายุ 30 ผมทำอะไรนะ 내가 가만히 생각해봤어요. ผมลองคิดดูครับ 제가 28살에 결혼했어요. ผมเนี่ยได้แต่งงานตอนอายุ 28 ครับ 그럼 30살이면 제가 큰아들을 낳을 때 정도 됐는 거라. ก็คือถ้าตอนอายุ 30 เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่มีลูกคนแรกแล้วครับ 내가 지금 결혼해가지고 ก็ผมแต่งงาน 그때 나이는 벌써 이제 둘 아이를 낳을 때 정도 된 것 같아요. 벌써
คือถ้าแต่งงานอายุเท่านั้นก็ถ้าอายุเท่า30ตอนนี้นะครับก็น่าจะตอนนั้นมีลูกแล้ว 자, 제가 그때 그 뭐 놀러 갈 거 걱정했습니까? ตอนนั้นผมจะกังวลเรื่องไปเที่ยวไหมครับ 그때 놀러 갈 거 걱정할 시간도 없지요. ตอนนั้นไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะมากังวลเรื่องจะไปเที่ยวอะไร 자, 제가 28살에 결혼했다고 했죠. ก็ผมบอกว่าผมแต่งงานตอนอายุ28ใช่ไหมครับ 결혼해가지고 พอแต่งงานแล้ว 조그마한 마을에 이제 교회를 개척을 하게 나갔는데 ก็ได้ไปอยู่ที่โบสถ์ที่อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆครับ 동네가 한 20가구 정도 있었나요? 20난카 정도 됐는데 ก็คืออาจจะประมาณในหมู่บ้านครับน่าจะมีประมาณ20หลังคาเรือนตรงนั้น 진짜 동네 사람들이 저를 이상한 사람으로 보는 거예요. ผู้คนในนั้นก็มองว่าผมเป็นคนแปลก 내가 인사해도 인사를 받지도 않고 ๆต่อให้ผมจะทักทายยังไงเขาก็จะไม่รับคำทักทายของ 사람들이 ผม 나를 미친 사람으로 생각을 하는 คือ 거죠. เขาก็จะคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้า 왜요? ทำไมครับ 한국에서는 젊은 사람들은 다 도시로 가서 돈을 벌고 이 큰 도시로 나가는데 เพราะว่าอย่างถ้าเป็นประเทศเกาหลีเนี่ยอย่างคนหนุ่มสาวครับเขาก็จะเข้าไปในเมืองตัวเมืองใหญ่แล้วก็เข้าไปหาเงินที่นั่น 나는 서울에서 촌으로 갔으니까 เพราะว่าผมเนี่ยย้ายจากกรุงโซลไปที่ชนบท 저 좀 병신이니까 저렇게 시골에 와서 살지. ก็คงคิดว่าเป็นคนประสาทไม่ดีหรือว่ายังไงถึงมาอยู่ชนบท 사람들이 이상한 눈으로 쳐다. ผู้คนก็เลยมองด้วยสายตาแปลกๆครับ 근데 진짜 그때 저는 가난했죠. ตอนนั้นผมก็ยากจน 아무것도 없었죠. ไม่มีอะไรเลยครับ 뭐 이렇게 제가 살고 있는 방에 농이 있습니까? 냉장고가 있습니까? คืออย่างในห้องที่ผมอยู่เนี่ยมีตู้ละครับหรือว่ามีตู้เย็น 뭐 TV가 있습니까? หรือว่ามีทีวี 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเลยครับ 뭐 책상이 있습니까? หรือว่ามีโต๊ะหนังสือ 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเลยครับ 그냥 이불하고 이제 뭐 덮을 수 있는 거 그런 거 몇 가지밖에 없는 거죠. มีแค่ผ้าห่มที่พอจะเอามาห่มได้ไม่กี่อย่างครับ 하여튼 이렇게 1년이 지났을 때 แล้วตอนที่เวลาผ่านไป1 ปี 우리 집에서 어머니가 전화 왔어요. แล้วก็คุณแม่เนี่ยโทรมาจากที่บ้าน 야, 네 형은 얼마 전에 딸을 낳았다. พี่ชายของเธอเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเขาก็มีลูกสาวแล้วนะ 너도 얼마 안 있으면 뭐 애 낳을 것 같은데 แล้วก็เธอเองก็เหมือนกันก็น่าจะต้องคลอดลูกแล้วหรือเปล่า 애를 낳으려면 돈을 좀 준비해야 될 텐데 ถ้าเกิดว่าจะคลอดลูกแล้วเนี่ยจะต้องเตรียมเงินด้วยนะ 돈이 좀 있냐? มีเงินหรือเปล่า 네 형은 이번에 그 딸을 낳는데 รอบเนี้ยพี่ชายของเธอตอนคลอดลูกสาว 200만 원이 들어갔다. ก็ใช้เงินไป2 ล้านวอนเลยนะ 그 얼마예요? เท่าไหร่ครับ 잼문바 정도 되나? ประมาณ 70,000 บาทได้ 자, 그렇게 돈이 필요한데 คือจำเป็นจะต้องมีเงินขนาดนั้น 너는 아이를 낳으려면 돈이 필요할 텐데 ถ้าเกิดว่าเธอจะคลอดลูกเนี่ยต้องมีเงินนะ 돈 있어 이 말이죠. ก็คือถามว่ามีเงินหรือเปล่า 뭐 그때 당시도 우리 형님은 딸을 낳을 때 병원에 가서 나하고 수술을 하고 그렇게 해서 낳대요. ก็คืออย่างตอนนั้นพี่ชายครับก็ได้มีลูกสาวเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลไปคลอดด้วยการผ่าตัดแล้วก็ได้คลอดลูกมาแบบนั้น 근데 제가 살던 그 촌에는 แต่ถ้าชนบทที่ผมอาศัยอยู่นี่ 약국도 없어요. 병원도 없어요. ไม่มีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ไม่มีทั้งร้านขายยาด้วยซ้ำครับ 그 면 소재지 가도 병원이 없어요. คือแถวนั้นเองก็ไม่มีโรงพยาบาลเลย 땀본 이런 데 가도 없어요. คือไม่ว่าจะไปในพวกตัวตำบลเองก็ไม่มีครับ 그 안포 가도 없어요. หรือว่าไปอำเภอเองก็ไม่มีครับ 큰 시내에 나가려면 ถ้าเกิดว่าจะไปในตัวเมืองใหญ่ 버스를 2번 타고 가야 돼요. จะต้องนั่งรถบัสไป2 ครั้ง 제 아내가 아이를 낳기까지 병원에 한 번도 안 가봤어요.
จนกว่าจนก่อนที่จะคลอดลูกเนี่ยภรรยาของผมยังไม่เคยไปโรงพยาบาลสักครั้งเลยครับ 왜요? ทำไมครับ 돈이 있어야 가서 뭐 검사도 하죠. เพราะว่าก็ต้องมีเงินครับเพื่อจะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจ 돈이 없어요. แต่ว่าไม่มีเงิน 먹고 살 돈도 없는데 병원에 갈 돈이 어디가 있습니까? ขนาดเงินที่จะกินจะอยู่ยังไม่มีเลยจะมีเงินไปโรงพยาบาลที่ไหนครับ 진짜 어떻게 보면 두렵지요. ก็จริงๆแล้วก็รู้สึกกลัว 진짜 애를 잘 낳을 수 있을지. ไม่รู้ว่าจะสามารถคลอดลูกได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า 애를 낳다가 죽지는 않을 건가. หรือว่าระหว่างคลอดลูกจะตายหรือเปล่า 한국 사람들은 이런 말을 해요. อย่างคนเกาหลีเนี่ยจะพูดอย่างนี้ครับ 옛날 사람들은 이제 아이를 낳다가 죽는 경우가 많아요. เพราะว่าอย่างคนโบราณเนี่ยก็จะมีคนที่ระหว่างที่คลอดลูกอยู่แล้วก็ตายเยอะ 아이를 낳으러 방으로 들어가면 ถ้าเกิดว่าเข้าไปในห้องเพื่อจะไปคลอดลูก 신발을 보고 들어간대요. ก็คือจะถอดรองเท้าเข้าไป 털롱타고가 아니라 신발을 보고 방으로 เขา 들어간대요. จะขอโทษนะครับก็คือมองรองเท้าแล้วก็จะเข้าไป 그게 무슨 말인 줄 หมาย 알아요? ความว่ายังไงครับ 내가 아이를 건강하게 잘 낳고 다시 신발을 신을 수 있을까? ก็คือจะคิดว่าฉันจะสามารถคลอดลูกได้อย่างปลอดภัยแล้วกลับมาใส่รองเท้านี้ได้ไหม 그 말은 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 신발 다시 못 신고 คือไม่สามารถจะใส่รองเท้าได้อีก 죽을 거야. ก็คงต้องตาย 이런 각오를 하고 애를 낳으러 간다는 거죠. ก็คือเขาจะต้องตัดสินใจแบบนี้แล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะคลอดลูก 제가 이제 그때 제 아내가 그 첫 아이를 낳을 때 อย่างตอนที่ภรรยาของผมเนี่ยคลอดลูกคนแรก 진짜 저에게는 돈이 없었어요. ตอนนั้นผมไม่มีเงินเลยครับ 어떤 방법도 없어요. ไม่มีวิธีอะไรด้วย 자 어느 날 전주에 사는 목사님이 저에게 전화 왔어요. ก็อยากมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ที่อยู่ที่ชอนจูเนี่ยก็โทรมาหาผม 아 내가 그 무창포 한번 놀러 가고 싶다. ฉันเนี่ยอยากจะไปที่มูชังโพนะ 거기 이제 거기 가면 이제 그 요새 시간이 있어서 내가 거기 한번 가고 싶다. แล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วถ้ามีเวลาฉันก็อยากจะลองไปที่นั่นดู 저는 목사님 오십시오. ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์เชิญเลยครับ 저는 아무 생각이 없이 그냥 목사님 오시라고 했는데 ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ได้เชิญอาจารย์มา 근데 그때가 이제 제 아이 큰아이가 태어나기 예정이 한 열흘 정도 남았을 때였대요. อย่างตอนนั้นเนี่ยตอนที่เชิญอาจารย์มาเนี่ยก็เป็นวันก่อนกำหนดคลอดก่อน10 วันครับ 그러니까 아직 뭐 그렇게 아이를 낳을 상황은 아니었죠. ก็คือไม่ใช่สถานการณ์ที่จะต้องคลอดลูกแน่นอน 그러니까 저는 이제 그 목사님 오면 제 아내가 밥도 해주고 그렇게 쉬셨다 가시겠지 그래 생각했어요. ผมก็เลยคิดแค่ว่าถ้าอาจารย์มาเนี่ยเดี๋ยวภรรยาของผมก็คงจะทำกับข้าวให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ได้พักผ่อนแล้วก็คงไป 그 전화를 받고 หลังจากรับโทรศัพท์ 목사님 오시면 그래도 우리가 매일 먹는 반찬으로 그냥 같이 식사를 할 수 없으니까 เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์มาเนี่ยก็คงจะกินกับข้าวแบบที่เรากินกันทุกวันคงไม่ได้ 그래도 반찬을 좀 준비하자. ก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องเตรียมกับข้าว 거기서 버스를 한번 타고 가가지고 ก็คือนั่งรถบัสไป1 ครั้งไม่หนึ่งต่อไปครั้งหนึ่ง 시장에 ครับ 가서 반찬거리를 좀 사와가지고 แล้วก็ไปที่ตลาดเพื่อที่จะไปซื้อของมาทำกับข้าว 반찬을 그날 준비했어요. แล้วก็ได้เตรียมกับข้าวครับ 근데 한 10시 넘어가지고 แล้วพอเวลาเกินประมาณ4 ทุ่ม 배가 아프다는 거죠. ก็เริ่มปวดท้องครับ 애를 낳을 것 같다는 거죠. ก็คือบอกว่าเหมือนจะคลอดลูก 야 여기서 애를 낳는다고 하면 내가 뭐 애를 받을 수도 없고 ผมก็ไม่สามารถถ้าเกิดว่าคลอดลูกตัวนี้ผมก็ไม่สามารถจะทำอะไรรับคลอดลูกได้ 그 시간에 뭐 내가 차도 없고 ไม่มีในเวลานั้นเองก็ไม่มีรถด้วยครับ 거기서는 뭐 택시도 없어요. ที่นั่นก็ไม่ได้มีรถแท็กซี่ด้วยซ้ 어디 가야 될지도 몰라요. ำไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนด้วยซ้ำครับ 뭐 동네 할머니들 도와달라고 부탁을 했는데 아무도 올 사람이 없어요. พอไปขอให้พวกคุณย่าคุณยายในหมู่บ้านมาช่วยก็ไม่มีใครมาครับ
내가 뭐 인사하면 인사도 사람들이 안 받는데 เพราะว่าต่อให้ผมไปทักทายเนี่ยเขายังไม่รับคำทักทายของผมเล 우리 ย 집에 올 사람이 누가 있습니까? จะมีใครมาที่บ้านของผมครับ 진짜 두려웠어요. ตอนนั้นกลัวมากๆเลย 저는 그때 다른 것도보다도 이제 목사님 오면은 내일 아이를 만약에 낳는다면 제 아내가 밥을 못 해주겠구나. ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์มาวันพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าภรรยาคลอดลูกเนี่ยก็คงทำกับข้าวให้อาจารย์ไม่ได้ 목사님한테 전화 드려가지고 ผมก็จะโทรหาอาจารย์ 오시지 말라고 해야 되겠다. จะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลย 그러 엉벙덩벙 하다가 보니까 벌써 11시, 12시가 밤이 된 거예요. ก็คือพอผมมัวแต่ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นก็จะเริ่มเป็น5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนแล้วครับ 아 지금 주무시겠다. ก็อาจารย์น่าจะนอนไปแล้ว 내일 아침에 전화하자. ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโทรตอนเช้าดีกว่า 아침에 일어나가지고 ตื่นขึ้นมาตอนเช้า 전화를 했는데 แล้วโทรไป 목사님이 제가 있는 곳으로 온다고 출발을 하셨다는 거죠. ก็คือที่นั่นก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อที่จะมาที่ผมอยู่เรียบร้อยแล้ว 근데 거기 목사님이 계시는 곳에서 우리 집까지 오려면 5시간 정도 걸렸어요. ก็คือใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงครับจากสถานที่ที่อาจารย์มาแล้วก็มาที่บ้านของผม 저는 다른 걱정보다도 목사님 오면 식사를 대접을 못할 텐데 어떻게 하지? ก็มากกว่าเรื่องอื่นเลยนะครับผมกังวลว่าถ้าอาจารย์มาแล้วคงไม่สามารถที่จะเตรียมอาหารรับรองอาจารย์ได้เลย 근데 뭐 제 아내는 막 그때 배가 아프고 아이를 낳으려고 막 고통 중에 있었어요. เพราะว่าภรรยาเนี่ยตอนนั้นก็ทุกข์ทรมานมากเพราะว่ากำลังจะคลอดลูกครับ 밤새도록 어떻게 할 줄을 몰랐는 거죠. ไม่คือตลอดคืนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงครั 뭐 บ 돈이 있어야 뭐 택시라도 부르는데 돈도 없지요. ถ้าเกิดว่ามีเงินเนี่ยอาจจะเรียกแท็กซี่แต่ก็ไม่มีเงิน 뭐 병원도 그 주위에는 없으니까 แล้วก็บริเวณรอบข้างเนี่ยไม่มีโรงพยาบาล 아무런 방법이 없는 거예요. ไม่มีวิธีอะไรเลยครับ 그렇게 걱정하고 있는데 ก็ตอนนั้นกำลังกังวลอยู่ 목사님 오셨는 거라. และอาจารย์ก็มาครับ 목사님은 물론 차를 타고 오셨는데 อาจารย์เนี่ยนั่งรถมา 그 차로 병원에 가면 뭐 아무런 문제가 안 되는데 ก็คือถ้าใช้รถนั้นแล้วไปที่โรงพยาบาลก็คงไม่มีปัญหา 근데 아이를 낳을 때가 돼 버렸기 때문에 병원에 도착하기 전에 차 안에서 낳을 수도 있는 거라. ก็คือกลายเป็นว่าเป็นตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่จะคลอดอยู่แล้วทำให้ก่อนถ้าอยู่บนรถเนี่ยอาจจะคลอดบนรถก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล 그래서 이 가지도 못할 상황인 거예요. ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ไปก็ไม่ได้ครับ 막 그 목사님이 막 오자마자 놀래가지고 อาจารย์มาถึงก็ตกใจมาก 야 이거 어떻게 할 거야? บอกจะทำยังไง 아니 동네 할머니라도 데리고 와야 될 거 아니야? บอกต้องไปพาคุณยายในหมู่บ้านมา 아니 제가 부탁을 드렸는데 올 사람이 아무도 없습니다. บอกผมไปขอร้องมาแล้วครับไม่มีใครมาเลย 막 그 목사님이 막 성격이 급해요. แล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคนใจร้อนมากครับ 막 저를 막 때리려고 하더라고요. ก็คือพยายามจะเขาจะเข้ามา 빨리 ตีผม 가서 데리고 와야 돼. บอกว่าไปแล้วไปพามา 누구라도 데리고 와야 될 거 아니야. ถ้าไปพาใครมา 고함을 지르니까 ก็คือตะโกนครับ 그 목사님도 너무 당황을 한 거죠. แล้วอาจารย์ก็คืออาจารย์เขาก็ตกใจครับ 막 저는 막 그 목사님이 소리 지르니까 แล้วพอเห็นอาจารย์เริ่มตะโกน 한 대 맞을 것 같아가지고 ผมเหมือนจะถูกตีครับ 막 그 우리 집에서 나오기는 나왔는데 ผมออกมาจากบ้าน 어디 가야 될지를 모르겠는데 ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน 이러 하다가 진짜 제 아내가 아이를 낳다가 죽는 거 아니냐. ก็คิดว่าถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยภรรยาคลอดลูกก็อาจจะต้องตาย 아내도 죽고 아이도 죽고 다 죽는 거 아니야. ไม่ใช่ว่าจะภรรยาก็ตายลูกก็ตายหรือเปล่า 진짜 두려웠어요. รู้สึกกลัวจริงๆครับ 그때 제가 어떤 생각이 났냐면 ตอนนั้นผมก็มีความคิดนี้ขึ้นมา 그러면 이 동네 이장님을 찾아가 가지고 ถ้าอย่างนั้นก็ไปหาหัวหน้าหมู่บ้านตรงนี้ที่หมู่บ้านนี้ 부야의 반이죠. ก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองครับ 방송을 해달라고 해야 되겠다. แล้วก็ไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยประกาศดีกว่า 할머니들 빨리 와서 누가 아이를 받을 수 있는 사람 도와달라고. ก็คือถ้าเกิดว่าใครช่วยมาทำคลอดคุณยายคนไหนช่วยมาทำคลอดให้ก็ให้รีบมาที่บ้าน 자, 그래서 하여튼 니장 집에 갔는데 ผมก็ไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านครับ 제 아내가 아이를 낳으려고 하는데 ก็บอกว่าภรรยาของผมกำลังจะคลอดลูก 동네에서 할머니들이 아무도 안 오려고 합니다. แต่ว่าไม่มีคุณยายในหมู่บ้านคนไหนเลยที่จะมา 할머니들 좀 보내주십시오. ช่วยส่งสักคนมาหน่อยได้ไหม 이 동네에는 옛날부터 이 아이를 낳으면 이
받아준 할머니들이 동네에 분명히 있을 텐데 เพราะว่าในหมู่บ้านนี้เองก็จะต้องมีคุณยายที่คอยทำคลอดมาเรื่อยๆอยู่แล้ว 아무도 안 올라오는데 어떻게 해야 되겠습니까? แต่ว่าไม่มีใครจะมาเลยไม่ยอมมาเลยทำยังไงดี 근데 그 대장님이 아이고 왜 그런 걱정을 하십니까? ก็เลยคือผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่ากังวลเรื่องอะไร 아까 그 형제님처럼 오줌도 안 마렸는데 계속 화장실에 가는 것처럼 เหมือนกับตอนที่ผมเล่าให้ฟังว่าบาร์เดอร์เนี่ยทางที่ปวดปัสสาวะแล้วก็ไปที่ห้องน้ำ 저도 괜히 걱정을 많이 한 거죠. เหมือนกับผมเองที่กังวลอะไรเกินไป 내가 왜 두려워했습니까? ทำไมผมถึงกลัวครับ 그 니장님이 저를 보면서 웃는 거예요. คือผู้ใหญ่บ้านก็เห็นผมแล้วเขาก็ยิ้มครับ 아이고 무슨 그런 거 걱정하십니까? ก็กังวลเรื่องอะไร 제 아내가 누군 줄 아십니까? รู้ไหมว่าภรรยาของผมคือใคร 제 아내는 간호원이었습니다. ภรรยาของผมเนี่ยก็เป็นพยาบาลมาก่อน 산부인과 간호원이었는데 ก็คือเป็นพยาบาลในห้องทำคลอด 얼마 전에 정년 퇴직을 해가지고 แต่ไม่ก่อนหน้านี้ไม่นานเขาก็เกษียณ 집에 와 있습니다. แล้วเขาก็มาอยู่ที่บ้าน 우리 아내는 아이를 많이 받았습니다. ภรรยาของผมเนี่ยทำคลอดเด็กมาเยอะมาก 우리 집에는 약국처럼 약도 다 있고 소독약도 있고 뭐 붕대도 있고 다 있습니다. บ้านผมเองเนี่ยเหมือนกับเป็นร้านขายยาครับมีทั้งยามีทั้งผ้าพันแผลรวมถึงยาฆ่าเชื้อด้วย 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากเล 나는 ย 그 ครับ 동네에 그냥 약국이라는 간판도 뭐 누가 약을 어디서 파는지도 모르고 그 동네에 약국이 없었는데 เพราะว่าในหมู่บ้านเองครับไม่ได้มีป้ายว่าร้านขายยาผมก็ไม่คิดว่ามันไม่มีร้านขายยา 그 니장집에서 다 그런 걸 이제 팔고 그랬다는 거죠. ก็คือจริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นคนที่ขายยาอันนี้ 내가 그 동네 사람이 아니고 이사 온 사람이니까 ผมไม่ใช่คนในหมู่บ้านครับผมเป็นคนที่ย้ายเข้ามา 그러니까 그 동네를 잘 몰랐던 거죠. ผมก็เลยไม่รู้จักหมู่บ้านแถวนั้นเท่าไหร่ 걱정 마십시오. ไม่ต้องกังวลครับ 그러면서 그 아내를 부르면서 แล้วก็เรียกภรรยามา 빨리 가서 이 전사님을 도와드려라. ให้รีบไปที่บ้านของผู้เผยแพร่คนนี้แล้วไปช่วยเขา 그분이 우리 집에 도착했을 때는 แล้วตอนที่คนนั้นเองมาถึงที่บ้านของผม 거의 아이를 낳은 상태라. คืออยู่ในสภาพที่กำลังจะคลอดลูกแล้ว 이제 ครับ 탯줄만 잘라서 이제 거기만 하면 될 상황인데 คือกลายเป็นสถานการณ์เพียงแค่ตัดสายลกแล้วก็แค่คลอดออกมาก็ได้แล้ว 그분이 오셔가지고 ก็พยาบาลท่านนั้นก็มา 그 탯줄을 잘라주고 แล้วก็มาตัดสายลก 치료해주니까 แล้วก็มาช่วยรักษาครับ 병원에 낳는 거하고 똑같은 정도로 깨끗하게 아이를 낳을 수 있었는 거예요. ก็เลยสามารถที่จะคลอดออกมาสะอาดมากครับเหมือนกับว่าคลอดที่โรงพยาบาลเลย 저는 그때 뭘 경험했냐면 ตอนนั้นผมได้รับประสบการณ์อะไรครับ 제가 하나님이 그때 저에게 가르쳐 준 말씀이 있었습니다. มีพระคำหนึ่งที่พระเจ้าได้สอนกับผมในตอนนั้น 출애굽기 33장인데요. ในอพยพบทที่33ครับ 2절에 보면 ในอพยพบทที่33ข้อ 내가 ที่ 사자를 네 앞에 보내어 가나안 사람, 아모리 사람, 헷 사람, 브릿 사람, 히윗 사람, 여부 사람을 쫓아내고 그래. เราจะใช้ทูตผู้หนึ่งนำหน้าเจ้าไปและจะไล่คนคานาอันคนอาโมไรต์คนฮิตไทคนเปริซีคนฮีวายคนเยบุสออกเสียจากที่นั่น 3절 ในข้อที่3นะค 너희로 รับ 젖과 꿀이 흐르는 땅에 이르게 하려니와 จงนำไปถึงแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ 왜 이스라엘 백성도 가나안 땅에 들어가야 되는데 ประชากรชาวอิสราเอลเองครับจะต้องเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 두려움 속에 빠졌어요. แต่ว่าจมอยู่ในความกลัว 거기 가나안 땅에 살고 있는 가나안, 아모리 이런 사람들이 자기들을 죽일까 봐 กลัวว่าคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันครับพวกคนคานาอันคนอาโมไรต์จะฆ่าตัวเอง 두려움 속에 빠졌는데 ก็เลยจมอยู่ในความกลัว 하나님이 앞에 가서 그 사람들을 쫓아내 준다는 거죠. พระเจ้าเนี่ยจะล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็จะไล่คนเหล่านี้ออกไป 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 염려가 내게 있어요. ผมเนี่ยก็มีความกังวล 두려움이 내게 있는 거라 มีความกลัวครับ 나는 그걸 쫓아내는 힘이 없어요. ผมเนี่ยไม่สามารถจะไล่ออกไปได้ 나는 그걸 해결할 방법이 없어요. ผมไม่มีวิธีที่จะแก้ไข 근데 그걸 누가 쫓아낸다고요? แต่ว่าใครครับจะเป็นคนที่ไล่ 하나님이 쫓아낸다는 거죠. พระเจ้าจะเป็นคนที่ไล่ 이런 하나님이 계시는구나. มีพระเจ้าพระองค์นี้สถิตอยู่ 이렇게 นี่ 나를 보호할 사람을 이미 준비해 놓았구나. ได้เตรียมคนที่จะปกป้องฉันแบบนี้
내가 왜 염려했어요? ทำไมผมถึงกังว 왜 ลครับ 두려워했어요? ทำไมถึงกลัว 이 제가 아이를 낳을 때, 제 아내가 아이를 낳을 때 ตอนที่ภรรยาจะคลอดลูก 내 눈에는 ในสายตาของผมครับ 아이를 낳을 때 도와줄 사람이 없는 거예요. คือไม่มีใครที่จะมาช่วยให้สามารถคล 동네 อดลูกได้ 할머니도 아무도 도와줄 사람이 없어요. อย่างคุณยายในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีใครมาช่วย 나는 돈도 없는 거예요. และผมก็ไม่มีเงินครับ 아무런 방법도 없는 거예요. แล้วก็ไม่มีวิธีทางอะไรเลย 뭐 지금 같으면 여러분 같으면 돈이 없어도 그냥 병원에 가겠죠. อย่างถ้าเกิดว่าเป็นทุกท่านเนี่ยไม่มีเงินก็คงจะไปโรงพยาบาล 아니면 뭐 카드를 긁든지 หรือว่าอาจจะใช้เครดิตการ์ด 나는 돈도 없을 뿐만 아니라 ผมเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่มีเงินนะครับ 카드도 없는 거예요. คือไม่มีแม้กระทั่งบัตรเครดิต 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเล 뭐 ยครับ 차도 없고 아무런 방법이 없는 거예요. ไม่มีรถยนต์ไม่มีวิธีอะไรเลย 하나님만 기다리고 바라고 의지하는 거 이외에는 아무런 방법이 없었어요. คือมันไม่มีวิธีอื่นเลยนอกจากการที่เฝ้ารอคอยและพึ่งพาเพียงแค่พระเจ้าครับ 여기서 죽는구나 할 정도 두려움이 제 마음에 가득했었는데 คือมีความกลัวถึงขั้นที่คิดว่าคงต้องตายตรงนี้แล้วล่ะ เข้ามาในใจ 그 두려움을 하나님이 쫓아주셨는 거라. แต่ความกลัวนั้นเองพระเจ้าก็ไล่ออกไปให้ครับ 그걸 해결할 수 있는 사람을 이미 하나님이 준비해 놓았는 거라. มีคนที่จะแก้ไขปัญหานี้ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมเอาไว้ให้แล้ว 그 하나님을 제가 만나고 난 후에 หลังจากที่ผมได้พบพระเจ้าองค์นี้ 제 마음이 담대해졌는 거예요. ทำให้ในใจของผมเนี่ยมีความกล้าหาญ 그 전에는 너무 마음이 너무 약하고 ในใจเนี่ยก็อ่อนแอครับ 두려움 속에 쉽게 빠지고 แล้วก็ง่ายแล้วก็จมไปในความกลัว 절망에 ง่าย 빠져가지고 ๆหรือจมไปในความสิ้นหวัง 거기서 ง่าย 나올 수가 없는 ๆ 거예요. และไม่สามารถจะออกมาได้ครับ 자, 지금 제가 왜 이런 얘기를 하는 겁니까? ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในตอนนี้ครับ 하나님을 믿지 않는 사람하고 คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า 하나님을 믿는 사람하고 แล้วคนที่เชื่อพระเจ้า 무슨 차이가 있습니까? ความแตกต่างคืออะไรครับ 여러분이 하나님을 믿어도 ทุกคนทุกท่านเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเชื่อพระเจ้า 세상 사람들처럼 산다면 แล้วใช้ชีวิตเหมือนกับคนทางโลก 뭐 우리가 하나님 믿고 살 가치가 아무런 가치가 없는 거 아닙니까? ถ้าอย่างนั้นมันก็คงไม่มีคุณค่าอะไรที่เราจะเชื่อพระเจ้าครับ 그냥 어떤 문제가 일어나면 ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น 그냥 염려 속에만 빠져 있지. จะจมอยู่ในแค่ความกังวล 그걸 통해서 하나님을 만나고 ผ่านทางสิ่งนี้ได้พบกับพระเจ้า 믿음을 배우고 ได้เรียนรู้ความเชื่อ 하나님이 이렇게 나를 지켜주시는구나. พระเจ้าเนี่ยได้ปกป้องฉันแบบนี้ 하나님이 왜 그런 일을 허락했을까? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น 하나님의 말씀을 내 마음에 새겨주려고 เพื่อที่จะสลักพระคำของพระเจ้าลงไปในใจของ 나는 เรา 그때 아들을 안전하게 낳는 그것보다도 ตอนนั้นเองครับมากกว่าที่ลูกชายจะคลอดออกมาอย่างปลอดภัย 하나님이 출애굽기 33장 2절 말씀을 내 마음에 새겨줬는 거라. พระเจ้าเนี่ยได้สลักพระคำอพยพบทที่33ข้อที่2นี้เอาไว้ในใจของผม 하나님이 그 아주머니를 준비해 놓았는데 พระเจ้าเนี่ยได้เตรียมคุณป้าคนนี้ 내가 ไว้ 그걸 못 보니까 แต่เพราะว่าผมมองไม่เห็น 두려워했구나. ก็เลยกลัว 하나님이 내 앞에 가서 내 염려를 다 쫓아내 주는데 พระเจ้าเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนผมแล้วก็ไล่ความกังวลออกไป 그 하나님을 내가 못 믿고 살으니까 แต่เพราะว่าผมไม่เชื่อพระเจ้าองค์นี้แล้วได้ใช้ 두려움 ชีวิต 속에 มา 빠졌구나. ก็เลยจมอยู่แต่ในความกลัวครับ 세상의 사람들은 그 하나님을 볼 만한 눈도 없고 คนทางโลกเนี่ยไม่ได้มีตาที่จะมองเห็นพระเจ้าองค์นี้ 하나님이 도와주는 것도 경험을 못 และ 하니까 ไม่เคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าได้ช่วยเหลือ 어려움이 어려움으로 끝나요. ทำให้ความยากลำบากก็จบลงเป็นเพียงแค่ความยากลำบากครับ 두려움이 두려움으로만 남아요. ความกลัวก็จะเหลืออยู่เป็นแค่ความกลัว 그게 세상의 사람들입니다. อันนี้คือคนทางโลกครับ 그러나 하나님의 사람들은 แล้วคนของพระเจ้า 그런 어려움을 통해서 ผ่านทางความยากลำบาก 하나님을 만나요. ก็จะพบกับพระเจ้า 믿음을 배워요. แล้วก็เรียนรู้ความเชื่อครับ 그리고 그 하나님이 가르쳐준 믿음의 어떤 그 힘으로 และด้วยแรงจากความเชื่อด้วยความเชื่อที่พระเจ้าได้สอน 그런 힘으로 살 수 있는 그 방법을 배우는 거예요. แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีใช้ชีวิตผ่านทางเลี้ยวแรงนั้นค 근데 รับ 내가 참 안타까운 것은 สิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดาย 구원을 받은 지 10년, 20년, 30년이 돼도 หลังจากที่ได้รับความรอดไม่ว่าจะเป็น10ปี20ปีหรือ30ปี 그런 하나님을 배우지를 않는 거예요. ก็ไม่เรียนรู้พระเจ้าแบบนี้ครับ 그냥 어려움이 오면은 ถ้าเกิดว่ามีความยากลำบาก 그
그냥 염려 두려움 속에 빠져가지고 ก็จะจมลงไปในความกังวล 그걸 ความก 어떻게 ลัว 이길 수 있는 어떤 방법을 못 배우는 거죠. ก็คือไม่สามารถจะเรียนรู้วิธีที่จะเอาชนะได้ครับ 우리가 여기 와서 뭘 배워야 되겠습니까? พวกเรามาที่นี่จะต้องเรียนรู้ 제가 อะไร 왜 ครั 이런 บ 간증을 합니까? ทำไมผมถึงให้คำพยานแบบนี้ 이런 간증을 여러분이 듣고 ทุกท่านฟังคำพยานนี้ 그걸 믿음으로 받아들여서 และถ้าเกิดว่ารับเข้ามาเป็นความ 여러분의 เชื่อ 삶에서도 이런 걸 이렇게 살면 되는데 แล้วทุกท่านเองก็แค่ใช้ชีวิตในชีวิตของท่านแบบนี้ก็ได้ 근데 가르쳐 줘도 배울 생각이 없어요. แต่ถึงแม้ว่าจะสอนยังไงก็ไม่มีใจที่รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ 왜요? ทำไมครับ 돈도 많고 เพราะว่ามีเงินเยอะ 인간적인 방법도 많고 และมีวิธีของมนุษย์เยอะ 자기 어떤 수단이 많으니까 และมีวิธีของตัวเองเยอะครับ 그 생각을 믿고 세상을 살으니까 และพอเชื่อความคิดนี้ 걱정 안 해야 될 것도 걱정하고 ก็จะกังวลในสิ่งที่ไม่ต้องกังวล 아니 그 걱정할 것도 아닌데 จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลครับ 생각을 믿어가지고 แต่เชื่อความคิด 그냥 생각 속에서 빠져서 사는 거죠. แล้วก็จมอยู่ในความคิดครับ 이렇게 내가 진짜 어리석고 더럽구나. ฉันเนี่ยมันโง่เขลาแล้วก็สกปรกแบบ 그러면 นี้ 자기를 믿는 마음을 버려야 되는데 แล้วก็จะต้องทิ้งใจที่เชื่อตัวเอง 자기를 믿는 마음도 또 안 버리는 거예요. แล้วก็ไม่ทิ้งใจที่เชื่อตัวเองครับ 이런저런 어려움을 통해서 ผ่านทางความยากลำบากแบบนี้แบบนั้น 내가 진짜 연약하고 악한 것을 하나님이 보여주십니다. พระเจ้าเนี่ยจะแสดงจะให้เราได้เห็นครับว่าเราเนี่ยอ่อนแอแล้วก็ชั่วร้าย 그러면서 하나님을 기다리고 의지하면 และถ้าเกิดว่ารอคอยและพึ่งพาพระเจ้า 하나님이 그 문제를 하나님이 해결해 주십니다. พระเจ้าจะเป็นคนแก้ไขปัญหานั้นให้เองครับ 그런 하나님을 만난다면 ถ้าเกิดว่าพบกับพระเจ้าองค์นั้น 우리는 세상의 어떤 사람보다도 더 능력 있게 힘 있게 세상을 살 수 있습니다. เราจะสามารถใช้ชีวิตมีพลังอำนาจมากยิ่งกว่าคนคนไหนครับ 그런데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 이런 하나님을 믿고 사는 그런 방법을 잘 못 배우는 거예요. ก็มีคนมากมายที่ไม่ได้เรียนรู้วิธีที่จะเชื่อแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าในการใช้ชีวิตแบบนี้ 제가 소도에 왜 이런 얘기를 합니까? ทำไมผมได้พูดเรื่องนี้ใน 내가 ตอน 그때 เริ่ม 나이가 29이에요. ตอนนั้นผมอายุ 29 ครับ 제 아들이 태어났을 때 ตอนที่ลูกผมเกิด 근데 지금 30살 먹은 형제들이 แต่บราเดอร์ที่อายุ 30 ตอนนี้ 뭘만 생각합니까? ตอนนี้คิดถึงแค่อะไรครับ 거창에 놀러 갈 거 생각합니까? คิดแค่ว่าจะไปเที่ยวเกาะช้าง 이제 놀 나이가 지났어요. ตอนนี้มันเลยอายุที่จะไปเที่ยวเล่นแล้วครับ 그 놀라 20살이나 24살 이런 때 놀러 다니는 거지. คืออายุสัก20 24 อย่างนี้ไปเที่ยวตอนนั้นก็ยังเป็น 지금 วัยไปเที่ยว 30살이 돼가지고 ถ้าอายุ 30 ครับ 그런데 놀러 다닐 때가 넘었잖아요. จริงๆมันเลยเวลาที่จะไปเที่ยวแล้วครับ 친구들끼리 모여가지고 4명 5명 놀러가지고 놀러 다닐 때입니까? มันเป็นเวลาที่เพื่อน4 คน 5 คนรวมตัวกันแล้วไปเที่ยวเหรอครับ 지금 우리가 뭘 생각하고 살아야 될 때입니까? ตอนนี้เป็นตอนที่เราจะต้องคิดอะไรแล้วใช้ชีวิตครับ 이런 마음이 연약하고 세상 사람하고 똑같기 때문에 เพราะว่าใจเนี่ยอ่อนแอแล้วก็เหมือนกับคนทางโลก 어려움이 오면 어려움으로만 남으니까 พอมีความยากลำบากเข้ามาก็แล้วจบลงที่ความ 마음이 ยากลำบาก 무척 약해져가지고 세상을 살아요. ก็เลยจิตใจก็เลยอ่อนแอมาก 그리고 ครับ 두려움으로 가득해가지고 세상을 살으니까 แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความหวาดกลัว 사단의 밥으로 이제 밥이 되는 거죠. ก็เลยได้เป็นอาหารของมารซาตานครับ 사단이 여러분을 잡아먹습니다. แล้วมารซาตานก็จะจับทุกท่านกิน 그런데도 그렇게 두려움, 그래서 사단이 밥이 된다는 거에 대해서 걱정도 별로 안 하고 แต่ว่าก็ไม่ได้กังวลว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นอาหารของมารซาตาน 그냥 놀러 가면은 그것이 행복입니까? 즐거움입니까? แล้วก็คิดแค่ว่าไปเที่ยวเล่นเนี่ยก็สนุกสนานมีความสุข 진짜 우리는 뭘 생각해야 될지도 잘 모르고 อย่างพวกเราเนี่ยไม่ค่อยรู้ครับว่าจะต้องคิดอะไร 그냥 내 감정대로 내 생각대로 세상을 살 때가 있어요. ใช้ชีวิตตามความรู้สึกตามความคิดของเรา 저는 제가 오늘 왜 이런 말씀을 자 오늘 읽었던 사도행전 말씀 왜 읽었느냐면요. ทำไมวันนี้ผมถึงได้อ่านในพระคำในกิจการของอัครทูต 자 ครับ 여기 우리가 성경을 자세히 읽어보면 ถ้าเกิดว่าเราอ่านพระคำอย่างชัดเจน 여기 어떤 말이 있어요. 12절 13절을 한번 다시 읽겠습니다. เดี๋ยวจะขออ่านในข้อที่ 12 และ 13 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้นเวลารุ่งเช้าพวกยิวได้สมทบกันสาบานตัวว่า จะไม่กินจะไม่ดื่มอะไรกว่าจะได้ฆ่าเปาโลเสีย คนที่ร่วมกันปองร้ายนั้นมีมากกว่า 40 คน 지금 40명이 밥도 안 먹고
ตอนนี้มีคนมากกว่าคน40คนที่ไม่กินข้าว 바울을 죽이려고 기다리고 있죠. แล้วก็อยากที่จะฆ่าเปาโลแล้วก็รอคอยอยู่ครับ 이렇게 죽이려는 사람이 많은데 มีคนที่อยากจะฆ่าเยอะขนาดนี้ 바울이 살아날 수 있겠습니까? แล้วเปาโลจะรอดได้ไหมครับ 자, 이렇게 진짜 바울이 위험한 상황에 처했던 거죠. คือหมายความว่าเปาโลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันอันตรายขนาดนี้ครับ 진짜 여기서 만약에 하나님이 이 사실을 정확히 모르고 여기 16절에 바울의 생질이 족하죠. อย่างถ้าเกิดว่าพระเจ้าเนี่ยไม่รู้สถานการณ์นี้แล้วดูในข้อที่16ครับก็จะเป็นบุตรชายของน้องสาวเปาโล 자, 지금 이 상황을 한번 생각해 봐요. แล้วลองคิดถึงสถานการณ์นี้นะครับ 40명이 먹지도 않고 마시지도 않고 바울을 죽이려고 지금 음모를 부리고 있습니다. ก็คือมีคนทั้งหมด40คนครับไม่กินไม่ดื่มกำลังวางแผนที่จะปองร้ายเปาโลอยู่ 자, 이때 ตอนนี้เอง 이 사실을 아무도 지금 모르잖아요. ตอนนี้ความจริงนี้คือไม่มีใครรู้เลยครับ 바울이 지금 알고 있어요. ตอนนี้เปาโล 이 40명이 자기를 죽이려고 한다는 사실을 바울이 알고 있어요, 모르고 있어요. เปาโลรู้ไหมครับว่ามีแผนการที่40คนเนี่ยวางแผนที่จะปองร้ายตัวเอง 바울 모르고 있어요. เปาโลก็ไม่รู้ครับ 모르고 있으면 길 가다가 그 사람들에게 잡혀서 그냥 죽는 거죠. คือเพราะว่าไม่รู้ครับก็ระหว่างทางที่ไปเนี่ยอาจจะถูกคนเหล่านี้จับแล้วก็ฆ่าตายได้ 이렇게 진짜 위험한 상황에 처해 있던 거예요. 바울이라는 사람이. คนที่ชื่อว่าเปาโลนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่มันอันตรายขนาดนี้ครับ 만약에 여러분 주위에 40명이 여러분을 죽이려고 여러분을 지금 찾고 있다면 ถ้าเกิดว่ามีคนในสถานการณ์ของทุกท่านเองมีคน40คนกำลังจะฆ่าทุกคนและกำลังหาทุกท่านอยู่ 여러분 얼마나 만약에 그런 사람이 여러분 주위에 있다면 여러분이 잠을 잘 수 있겠습니까? ถ้าเกิดว่ามีคนเหล่านี้อยู่ในรอบข้างทุกท่านเนี่ยจะหลับลงไหมครับ 언제 자기를 죽이려는지 모르는데 เพราะไม่รู้ว่าจะมาฆ่าเมื่อไหร่ 뭐 밖에 나갈 수가 있어요. จะออกไปข้างนอกได้เหรอครับ 일하러 갈 수 있어요. จะสามารถไปทำงานได้เหรอครับ 뭐 시장에 갈 수 있어요. หรือว่าไปตลาดได้เหรอครับ 아무 데도 못 가고 คือไม่สามารถจะไปที่ไหนได้เลย 두려움 속에 빠져서 집에 숨어 있어야 될 텐데 ก็คงจะจมอยู่ในความกลัวแล้วก็หลบตัวอยู่ในบ้าน 바울도 지금 이 사실을 전혀 모르고 있는 거예요. เปาโลเนี่ยไม่รู้ความจริงนี้เลยครับ 자, 그것처럼 เหมือนกันครับ 제가 왜 서두에 이런 말을 하느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในตอนแรก 우리는 내일 교통사고가 날지 ในวันพรุ่งนี้ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุ 아니면 홍수가 날지 หรือว่าน้ำท่วม 아니면 암에 걸릴지 หรือว่าเป็นโรคมะเร็ง 내일 우리에게 무슨 일이 일어날지 어떻게 합니까? เราจะรู้ได้ยังไงว่าในวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ 우리는 하루하루 살면서 พวกเราใช้ชีวิตไปวัน 어떤 재앙이 나를 기다리고 있는지 우리는 잘 몰라요. ๆเราไม่รู้หรอกครับว่ามีภัยพิบัติอะไรรอคอยเราอยู่ 저도 제가 내 인생을 살면서 ผมใช้ชีวิตครับ 수많은 재앙이 나를 기다리고 있었고 มีภัยพิบัติมากมายรอคอยผมอยู่ 어려움이 나를 기다리고 있었습니다. มีความยากลำบากที่รอคอยผมอยู่ 내가 진짜 그 어려움 속에서 하나님이 돕지 않았으면 ถ้าเกิดว่าในความยากลำบากเหล่านั้น พระเจ้าไม่ได้ช่วยเหลือผม 내가 죽을 수 있는 일들이 저에게도 많았습니다. มีเรื่องที่ผมก็อาจจะตายได้ครับ 제가 간증했지만 ผมให้คำพยานไป 벌써 이제 한 7년이 지났네요. อันนี้ก็น่าจะผ่านมา7 ปีได้แล้วครับ 7년 전에 갑자기 배가 아파가지고 7 ปีก่อนหน้านี้ครับอยู่ดีๆผมก็ได้ปวดท้องมาก 제 기억에 방나 메가홈 거기에 이제 제가 그때 떠이 형제를 만나러 거기 갔었는데 ตอนนั้นเนี่ยผมไปที่บางนาครับแล้วก็ที่เมกกะแล้วกำลังจะไปเจอบาเดอร์เต้ย
그 도착하자마자 막 배가 아파가지고 แล้วพอถึงปุ๊บเราก็รู้สึกปวดท้องมาก 아무 얘기도 못 하고 คือไม่สามารถจะพูดคุยอะไรได้ 그냥 집으로 돌아온 적이 있어요. แล้วก็กลับมาที่บ้าน 근데 ครั 왜 บ 아픈지도 몰라요. แล้วก็ไม่รู้เขาว่าทำไมมันปวด 근데 ท้อง 시간 지나니까 또 배가 아픈 게 사라졌어요. แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยอาการปวดท้องก็หายไป 그 후에 이제 미국에 갔는데 และหลังจากนั้นก็ไปที่อเมริกา 그때 CLF가 처음 미국에서 할 때인데 เป็นครั้งแรกที่มีการจัด CLF ขึ้นที่อเมริกา 나는 내가 밥만 먹다가 빵을 먹으니까 배가 아픈가? ก็เลยคิดว่าหรือว่าปกติเนี่ยฉันกินแต่ข้าวแต่พอมาอยู่ที่นี่มากินขนมปังหรือเปล่าเลยปวดท้อง 배가 아프기 시작하는데 แล้วก็เริ่มปวดท้องครับ 잠을 못 잤는 거예요. ไม่สามารถที่จะนอนได้เลย 아무것도 할 수 없을 정도로 ถึงขั้นขนาดที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยครับ 이제 말씀도 듣지도 못하고 그냥 누워 있었어요. คือไม่สามารถจะฟังพระคำได้เลย แล้วก็ได้แต่นอนอยู่เฉย 제가 아카데미 하나 하는 게 있었는데 ๆจริงๆแล้วผมมีอะคาเดมี่อันหนึ่งที่ผมต้องท 그것만 하고 방에 와서 둔너 있었어요. ำก็คือแค่ทำอะคาเดมี่อันนั้นแล้วก็กลับมาที่ห้องแล้วก็มานอนครับ 4일 동안 먹지도 못하고 ตลอด4 วันครับไม่สามารถจะกินอะไร 배가 ได้ 아파가지고 죽는 줄 알았어요. คือปวดท้องจนเหมือนจะตายเลยครับ 거기 한 의사가 있어가지고 침을 맞으면 낫는다 해가지고 침만 맞고 있었는데 ก็อย่างที่นั่นเองเนี่ยก็จะมีแพทย์แผนโบราณของเกาหลีอยู่ด้วยเขาก็เลยบอกให้ฝังเข็มครับ ก็เลยแค่ฝังเข็มเฉย 나을 줄 알았는데 ๆคิดว่าจะหาย 안 낫는 거예요. ก็ไม่หายครับ 근데 한 5일째 병원에 이제 가서 엑스레이를 찍으려고 갔어요. อย่างวันที่5เนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะไปถ่ายเอ็กซเรย์ 근데 그 의사가 나한테 말하는 거예요. แต่ว่าหมอได้บอกกับผมว่า 엑스레이를 찍으려면 금식하고 와야 되는데 ก็คือถ้าเกิดว่าจะถ่ายเอ็กซเรย์เนี่ยจะต้องอดอาหารมา 금식했습니까? ได้ถามว่าอดอาหารหรือเปล่า 아니 4일 동안 밥 안 먹다가 ก็ตลอด4 วันเนี่ยจริงๆเราไม่ได้กินอะไรเลยครับ 일어나서 걸어올 힘이 없어가지고 แต่พอลุกขึ้นจะเดินไม่มีแรง 그날 아침에 빵을 먹고 간 거예요. ก็คือเช้าวันนั้นเองก็เลยกินขนมปังแล้วก็ไป 그거 먹었으면 안 된대요. ถ้าเกิดว่ากินขนมปังมาก็ไม่ได้ครับ 내일 다시 오라는 거지. บอกให้มาอีกทีวันพรุ่งนี้ 금식하고 다시 오라는 โด 거. ยอดอาหารก่อนแล้วมา 그래도 나오려고 하니까 แล้วพอผมจะออกมา 돈 내고 가래요. เขาบอกให้จ่ายเงิน 에? 무슨 돈이요? ผมก็เลยถามว่าเงินค่าอะไร 뭐 엑스레이도 안 찍고 ทั้งที่ไม่ได้ถ่ายเอ็กซ 뭐 เรย์อะไร 약도 เลย 받은 것도 없는데 แล้วก็ไม่ได้รับยาอะไรมา 무슨 돈을 내야 하는? ผมก็เลยถามเจ้าเงินค่าอะไร 의사하고 이렇게 몇 마디 얘기한 거 그 상담이라고 그 상담한 값을 내라는 거죠. คือเขาต้องการให้จ่ายค่าปรึกษาแพทย์คือเมื่อกี้ที่คุยกับคุณหมอเพียงไม่กี่คำนั่นคือการปรึกษาครับ 한 1분 얘기했나? ตอนนั้นน่าจะคุยประมาณ1 นาที 2분은 안 지났을 것 같아요. คือเหมือนจะไม่เกิน2 นาทีด้วยซ้ำครับ 근데 그거 얘기했다고 เขาบอกว่าคุยไปแล้ว 돈 얼마 내라는 줄 알아요? แล้วจะต้องรู้ไหมคะว่าเขาบอกให้จ่ายขนาดไหน 120불을 내래요. ก็คือให้จ่าย$120 4천 받아요. ประมาณ 4,000 บาท 그럼 만약에 내가 엑스레이를 찍고 ถ้าเกิดว่าผมถ่ายเอ็กซเรย์ 치료를 거기서 한다면 แล้วรักษาครับ 몇 남반은 들어갔을 거예요. น่าจะหลายล้านบาทอยู่ครับ 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากเลยครับ 병원비가 미국은 너무 비싼 거예요. ก็คือค่ารักษาพยาบาลที่อเมริกาก็แพงมากครับ 그냥 120불을 지불하고 나오려고 하니까 แล้วพอผมจะจ่าย 4,000 บาทนี้แล้วออกมา 너무 돈이 아까운 거예요. รู้สึกเสียดายเงิน 아니 그냥 뭐 프로모션으로 나오는 약이라도 좀 없습니까? ผมเลยถามว่ามียาอะไรที่เป็นโปรโมชั่นสักหน่อยไหม 뭐 배 아픈 소화제라도 뭔 약이라도 하나도 없어요. หรือว่าเป็นยาแบบพวกแบบช่วยย่อยอะไรที่ช่วยรักษาการปวดท้องมีไหม 뭐 진통제라도 하나 주십시오. หรือว่ายาแก้ปวดอะไรก็ได้ 그러니까 그 사람이 약 제약회사에서 누가 프로모션을 준 게 이런 약이 있었는데 เขาก็บอกว่ามีบริษัทยาเนี่ยเขาว่ามีโปรโมชั่นยาอยู่ 이거 한번 드셔요. แล้วก็เลยบอกงั้นเอาอันนี้ไปกินก็ได้ 그걸 가져와서 먹고 잤는데 ผมก็เอายานั้นมากินแล้วก็นอนครับ 깨끗이 나았는 거예요. ก็คือหายครับ 만약에 그날 안 나았으면 ถ้าเกิดว่าไม่หายนะครับ 내가 그날 브라질 갔다가 파라과이 가는 비행기표를 다 끊었는데 จริงๆแล้วผมเนี่ยมีตั๋วเครื่องบินที่จะไปที่ปารากวัยไปบราซิลที่จองเอาไว้แล้ว 그거 다 날라가고 ก็คงจะต้องทิ้งไป
미국에서 태국으로 돌아오는 비행기표 다 날아가가지고 แล้วก็คงจะต้องทิ้งตั๋วที่จะกลับจากอเมริกามาที่ไทย 다 비행기표를 다시 끊어야 되는데 ก็คือจะต้องจองตั๋วใหม่หมดเลยครับ 그때 안 아파가지고 แต่ตอนนั้นก็หายปวด 예정대로 브라질 가고 파라과이 갔다가 ก็เลยได้ไปที่บราซิลไปปารากวัยเหมือนเดิมครับ 태국으로 예정대로 돌아올 수 있었는 거예요. แล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยตามกำหนดการ 태국에 돌아와서 한 2개월 동안 아무런 이상이 없었어요. พอมาอยู่ที่ประเทศไทยตลอด 2 เดือนไม่มีอาการอะไรเลยครับ 이제 7월달 세계대회가 돼가지고 แล้วก็เดือน 7เนี่ยมีการจัด World Camp 한국에 갔습니다. ตอนนั้นผมได้ไปที่ประเทศเกาหลี 개막식이 세계대회 개막식 끝나고 หลังจากที่จบพิธีเปิดที่เกาหลีที่ World Camp 다음 날이 됐는데 และอีกวันหนึ่งครับ 미국에서 배 아픈 것처럼 똑같이 배가 아픈 거예요. ผมก็ปวดท้องเหมือนกับตอนที่ปวดที่อเมริกาเลยครับ 진짜 왜 그런가. เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ 그래서 다시 진짜 병원에 가가지고 ผมก็ไปที่โรงพยาบาลครับ 진짜 엑스레이를 찍어보니까 แล้วพอไปถ่ายเอ็กซเรย์ดู 내 쓸개가 다 썩어버렸는 거예요. ก็คือถุงน้ำดีของผมเนี่ยมันก็เน่าไปหมดเลยครับ 나는 썩은지도 몰랐어요. ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามันเน่า 그게 썩은 쓸개가 뭐 음식물이 잘못 들어가서 그때 배가 아팠던 거죠. ก็คืออย่างถุงน้ำดีที่มันเน่าเนี่ยแล้วมันมีเหมือนเป็นอาหารเข้าไปติดมันก็เลยทำให้ปวดท้อง 그거를 쓸개를 잘라내는 수술을 해야 된다는 거죠. ก็คือจะต้องผ่าตัดถุงน้ำดีครับ 그거를 진짜 미국에서 수술했다면 ถ้าเกิดว่าผ่าตัดที่อเมริกานะครับ 진짜 돈이 많이 들어가야 되는데 ก็คือจะต้องใช้เงินเยอะมาก 제가 만약에 태국에서 หรื 수술했다면 อถ้าผมผ่าตัดที่ประเทศไทย 돈이 많이 들어가야 되는 거라. ก็คือจะต้องจ่ายเงินเยอะมาก 근데 เลยครับ 한국에 갔을 때 아파가지고 แต่ว่าผมป่วยตอนที่ไปเกาหลี 한국에 가면 ถ้าไปที่ประเทศเกาหลีครับ 내가 의료보험이 되는 거라. ก็คือผมเนี่ยจะมีเป็นเหมือนประกันสุขภาพ 돈 하나도 안 들어가는 거라. ก็เลยไม่เสียเงินสักบาทเลยครับ 야, 내가 나에게 재앙이 올 때 ตอนที่มีภัยพิบัติมาหาผม 미국에서 수술했다면 진짜 돈이 그렇게 많이 들어가요. ถ้าเกิดว่าผ่าตัดที่อเมริกาเนี่ยคงต้องใช้เงินเยอะมาก 태국에서 수술해도 돈이 진짜 많이 들어가야 และ 돼. ถ้าผ่าตัดที่ไทยเองก็ต้องใช้เงินเยอะมากครับ 한국에 가가지고 แต่ไปที่ประเทศเกาหลี 그 수술을 했단 말이죠. แล้วก็ไปผ่าตัดครั้งนี้ที่นั่น 만약에 지금처럼 기술이 이렇게 발달이 안 됐다면 ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีเองไม่ได้พัฒนาเหมือนปัจจุบันนะค 옛날 รับ 같으면 ถ้าเป็นเมื่อก่อน 제 배를 20cm 잘라야 된대요. จะต้องผ่าท้องผมทั้งหมด 20 เซน 그래서 이 쓸개를 꺼내 가지고 이제 이 창자 안에 있는 배 안에 있는 그 창자를 다 꺼내서 쓸개를 잘라내야 되는데 ก็คือจะต้องเอาอวัยวะที่อยู่ในท้องทั้งหมดออกมาแล้วค่อยมาตัดถุงน้ำดีออก 그러면 수술 끝나고 และหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จ 적어도 한 달은 아무것도 못 한대요. ก็คือปกติแล้วใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งที่จะต้องพักฟื้นห้ามทำอะไรเลย 근데 기술이 발달돼 가지고 แต่พอเทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นครับ 4개 구멍을 뚫어 가지고 ก็คือจะเจาะรูแค่4รู 컴퓨터로 해서 แล้วก็ใช้เป็นคอมพิวเตอร์ 그거를 잘라내는 거예요. แล้วก็คือเข้าไปตัดข้างในตัดถุงน้ำดี 제가 5일 만에 แล้วภายใน5 วันครับ 퇴원을 했어요. ผมก็ออกจากโรงพยาบาลได้เลย 진짜 막 놀랄 일이죠. เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มา 제가 ก 왜 이런 얘기를 합니까? ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 나에게 쓸개가 썩었는지 나는 몰라요. ผมไม่รู้ครับว่าถุงน้ำดีมันเน่า 이걸 수술해야 될지도 몰라요. ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องผ่าตัด 그냥 아프리카에 있었으면 쓸개 썩은 대로 살다가 그냥 죽었을 거예요. ถ้าเกิดว่าอยู่ที่แอฟริกาเนี่ยก็คงใช้ชีวิตถุงน้ำดีเน่าแล้วก็คงต้องตายไปแบบนั้น 내가 돈을 많이 벌어놨다 해도 ต่อให้ผมจะมีเงินมากมาย 그 거기다 돈을 다 수술비로 다 써야 되는데 ก็คงจะต้องใช้เงินนั้นเป็นค่าผ่าตัดทั้งหมด 하나님이 내가 돈 없는 줄 알고 พระเจ้ารู้ว่าผมไม่มีเงินครับ 미국에서 수술을 안 하게 했어요. ก็เลยไม่ได้ให้ผ่าตัดที่อเมริกา 태국에서 수술을 안 하게 했어요. แล้วก็ไม่ได้ให้ผ่าตัดที่ไทย 한국에 갔을 때 아파가지고 ก็คือผมเริ่มปวดอีกครั้งตอนอยู่ที่ประเทศเกาหลี 거기서 수술을 하면서 แล้วก็ผ่าตัดที่นั่นครับ 돈이 하나도 안 들어가는 거예요. ทำให้ไม่ต้องเสียเงินเลย 돈을 내가 많이 가지고 있었다면 부자였다면 ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนมีเงินครับเป็นคนรวย 미국에서 수술했을 것 같아요. ก็น่าจะผ่าตัดที่อเมริกาแล้ว 내가 ครับ 태국에서 살면서 돈이 많이 있는 부자였다면 ถ้าเกิดว่าผมอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเป็นคนมีเงินเยอะ 내가 태국에서 수술했을 거예요. ก็คงจะผ่าตัดที่ไทยครับ
하나님이 내가 돈이 없는 줄 알고 พระเจ้ารู้ว่าผมไม่มีเงิน 한국에 갔을 때 ตอนที่ไปที่ประเทศเกาหลี 그게 다시 아파가지고 ก็ปวดขึ้นมาอีกครั้ง 그때 수술을 하게 된 거죠. แล้วก็ได้ผ่าตัดครับ 자, 제가 왜 이런 얘기를 합니까? ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ 내 앞에 장래에 어떤 일을 일어날지 나는 모르는 거라요. ผมไม่รู้ครับว่าจะในอนาคตของผมจะเกิดเรื่องอะไร 내가 ขึ้น 하나님이 없다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่มี 그 พระ 속에 เจ้า 빠져가지고 ก็คงจมลงไป 나올 수가 없고 ไม่สามารถจะออกมาได้ 내가 하나님을 믿지 않고 살았다면 ถ้าเกิดว่าผมไม่เชื่อพระ 그 เจ้า 병원비를 내가 다 내야 되기 때문에 ผมคงจะต้องจ่ายเงินค่ารักษา 돈을 ทั้งหม 다 ด 벌어가지고 หาเงินมา 거기다 다 써야 되는 거라. แล้วก็คงต้องไปใช้กับที่นี่ทั้งหมด 자, 내가 나에게 일어나는 재앙, ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับผม 많은 문제가 나에게 올 때가 있는데 มีตอนที่มีปัญหามากมายเกิดขึ้นกับผมครับ 하나님 안에 있는 사람들은 แต่คนที่อยู่ในพระเจ้า 하나님이 지켜주는 거예요. พระเจ้าก็จะปกป้องครับ 자, 여기서 중요한 거 오늘 여기서 이 말씀에서 중요한 거 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญในพระคำวันนี้ครับ 지금 이 40명이 바울을 죽이려고 하는 건 아무도 모르고 있었는데 จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ครับว่ามี 40 คนที่กำลังวางแผนจะฆ่าเปาโล 16절에서 ในข้อที่ 바울의 생질이 그들이 매복하였다함을 듣고 16 แต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลได้ยินเรื่องซึ่งเขาคอยทำร้ายนั้น 이걸 어떻게 이 조카가 들었겠습니까? หลานคนนี้เองจะมาได้ยินเรื่องนี้ยังไงครับ 아무도 모르게 한 계획인데 จริงๆแล้วเป็นแผนการที่จะไม่ให้ใครรู้เป็นความลับ 저는 이 말씀을 다시 읽으면서 ผมอ่านพระคำนี้ครับ 이런 생각을 했습니다. ผมได้คิดแบบนี้ 하나님이 듣게 했다. พระเจ้าเนี่ยให้เขาได้รับฟัง 하나님이 그 생질에게 가르쳐 주었다. พระเจ้าเนี่ยเป็นคนบอกหลานชายคนนี้ 하나님이 없었다면 ถ้าไม่มีพระเจ้า 바울은 그냥 죽었을 거다. เปาโลก็คงจะตาย 하나님이 바울의 조카에게 야, 네 삼촌을 40명이 죽이려고 한다. ก็พระเจ้าเนี่ยได้บอกกับหลานของเปาโลว่า 야, 빨리 바울에 가서 얘기해라. มีคน 40 คนเนี่ยจะฆ่าเปาโลรีบไปบอกเปาโลเร็ว 그 조카는 그런 사실을 알고 หลานคนนี้ก็รู้เรื่องนี้ 바울에게 빨리 가서 이 사실을 얘기하는 거예요. แล้วก็ได้ไปหาเปาโลแล้วพูดความจริงนี้ครับ 바울은 이 사실을 알고 เปาโลรู้ความจริงนี้ 천부장에게 얘기했는 거라. ก็เลยได้ไปบอกกับ 천부장에게 이 사실을 얘기했어요. ได้ไปหานายพันและบอกกับเขาครับ 천부장이 만약에 바울이 이렇게 죽는다면 자기가 나중에 책임을 물어야 되는데 นายพันคิดว่าถ้าเกิดว่าเปาโลต้องตายในตอนที่เขาดูแลเนี่ยตัวเองจะต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ 뭐 자기가 감옥에 갈지도 모르니까 แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะต้องไปเข้าคุกหรือเปล่า 이 바울을 자기가 지켜줘야 될 의무가 있었는 거죠. ก็คือมีแผนการว่าจะช่วยปกป้องเปาโลครับ 그래서 23절에 보니까 แล้วดูในข้อที่ 23 ครับ 백부장을 둘을 불러가지고 천부장이 백부장을 둘을 불러가지고 นายพันนี้ก็เลยเรียกนายร้อยมาครับ 가이사까지 안전하게 보낼 군인을 준비했는 거죠. ก็คือได้เตรียมเหล่าทหารครับให้สามารถเดินทางไปยังปลอดภัยให้ไปถึงเมืองซีซาริยาครับ 보병 몇 명이에요? มีกี่คนครับ 보병이 여기 200명. มีทหารม้ามีพลทหาร200 คน 그다음에 마병이 70명. ทหารม้า70 คน 창을 들은 창군이 200명. ทหารหอกที่ถือหอกนะครับ200 คน 다 합쳐서 몇 명이에요? รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ 470명. 470 คน 죽이려는 사람은 40명밖에 안 되는데 คนจะฆ่าเนี่ย40 ครับ พยายามที่จะฆ่า 그걸 바울을 보호해 주려고 하는 군인은 470명이에요. แต่ว่าทหารที่ปกป้องเปาโลเนี่ยมีทั้งหมด 470 คนครับ 보병이 200명이라고 했는데 폰탄 พลทหาร 200명. เนี่ยมีทั้งหมด200 คน 제가 가만히 생각해 봤어요. ผมลองคิดดูครับ 40명이 5배가 뭐예요? 40명이 죽이려고 하는데 มี 40 คนที่ตั้งใจจะฆ่าครับ 5배면 200명이에요. 5 เท่าของ 40 คนก็คือ 200 คน 그게 200명인데 ก็คือเป็น200 คนครับ 마병은 แล้วถ้าเป็นทหารม้า 말을 타고 도망가는 누가 찾아오면 쫓아오면 도망갈 수 있는 인원이 70명이에요. 마병이. ถ้าเกิดว่าเป็นทหารม้าเนี่ยเพราะว่าเขาได้ขี่ม้าครับถ้าเกิดว่ามีใครจะมาฆ่าเนี่ยสามารถขี่ม้าแล้วหนีไปได้มีทั้งหมด70 คน 70명 완전한 군인을 준비해 놓은 거죠.
ก็คือได้เตรียมทัพทหารได้อย่างสมบูรณ์ครับ 또 창은 그 적군을 죽일 수 있는 그 창을 가지고 있는 사람 예. 군인을 อย่างทหารหอกครับที่มีหอกที่จะสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ 그 200명을 또 준비해 놓은 ก็เตรียมอีก 200 คน 40명을 완전히 이길 수 있는 모든 걸 다 준비해 놓은 거죠. คือได้เตรียมทุกอย่างที่จะสามารถเอาชนะ 40 คนนั้นได้ครับ 이걸 누가 준비한 겁니까? ใครเป็นคนเตรียมครับ 하나님이 준비해 놓은 거죠. พระเจ้าเป็นคนเตรียมเอาไว้ครับ 죽이려는 사람이 40명 있다 해도 ต่อให้คนที่อยากจะฆ่ามี 40 하나님이 คน 준비한 470명 있으니까 แต่เพราะว่ามี 470 คนที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ 두려울 필요가 있습니까? จำเป็นจะต้องกลัวไหมครับ 절망할 필요가 있습니까? จำเป็นจะต้องสิ้นหวังไหมครับ 우리에게 병이 들 수 있어요. สำหรับพวกเราเนี่ยเราอาจจะมีโรคได้ 우리에게 ครับ 재앙도 올 수 있고 어려움도 올 수 있어요. มีภัยพิบัติมาได้หรือว่ามีความยากลำบากเข้ามาได้ 근데 우리에게는 누가 있습니까? แต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วเรามีใครครับ 병을 치료할 수 있는 모든 의사를 우리 주위에 준비해 놓는 거예요. พระเจ้าได้จัดเตรียมคุณหมอที่จะสามารถรักษาโรคทั้งหมดได้ 내가 쓸개가 썩었을 때 ตอนที่ถุงน้ำดีของผมเน่า 내가 미국에 갔을 때 ตอนที่ผมไปที่อเมริกา 거기서 수술을 못했어요. ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับการรักษาได้ครับ 그때 아파가지고 내가 비행기를 탈 수 없었다면 ถ้าเกิดว่าผมป่วยจะไม่สามารถจะนั่งเครื่องบินได้ 내가 거기에 돈이 많이 들어가야 되는 거예요. ก็คงจะต้องใช้เงินที่นั่นเยอะมากครับ 하나님이 내가 돈이 없는 걸 알아요. แต่พระเจ้ารู้ว่าผมไม่มีเงิน 태국에 왔을 때도 내가 태국에 돈이 없는 걸 알아요. แล้วพอมาอยู่ที่ไทยก็รู้ว่าผมไม่มีเงินที่นี่ 한국에 갔을 때 ตอนที่ผมไปที่เกาหลี 의료보험이 다 되니까 มันเป็นประกันทางด้านสุขภาพทั้งหมด 하나님이 거기서 아프게 해가지고 พระเจ้าก็เลยให้ไปป่วยที่นั่น 내 쓸개를 잘라냈어요. แล้วก็ได้ผ่าตัดถุงน้ำดีออกครับ 이 쓸개가 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงน้ำดี 소화의 액이 분비가 안 되기 때문에 ก็คือไม่สามารถที่จะแยกน้ำย่อยได้ครับ 내가 병에 걸릴 수 있는 확률이 많은 거라. ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคง่าย 지금 ขึ้น 7년 이 쓸개가 떼어낸 지가 지금 7년이 지났어요. เวลาตอนนี้ผมผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ยออกไปเนี่ยตอนนี้ผ่านมา 7 ปีแล้วค 이 รับ 쓸개가 없으면 어떤 현상이 일어나냐면 ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงน้ำดีเนี่ยจะมีอาการแบบนี้ครับ 우유 조금만 먹어도 กินน้ำแค่นิดเดียว 설사예요. ก็จะท้องเสีย 우유를 못 먹어요. กินนมครับขอโทษถ้ากินนมแม้แค่ถ้านิดเดียวเนี่ยก็จะท้องเสีย 이 쓸개가 없어서 소화를 못 시켜주니까 เพราะว่าไม่มีถุงน้ำดีมันเลยย่อยไม่ได้ 우유를 못 먹는다고. ก็คือหมายความว่าไม่สามารถจะดื่มนมได้ครับ 내가 쓸개를 떼놓고 나 우유를 몇 번 먹어본 적이 있는데 ผมเนี่ยหลังจากที่ผ่าตัดถุงน้ำดีแล้วก็ได้ลองกินนมดู 계속 설사하는 거라. ก็ท้องเสียเรื่อยๆครับ 근데 어떤 사람이 가르쳐 주더라고. แต่ว่ามีคนมาบอกผมว่า 우유 한 팩을 먹으면 설사가 하니까 ถ้าเกิดว่ากินนม1 กล่องเนี่ยมันจะท้องเสีย 내가 쓸개가 있고 건강할 때는 뭐 우유 한 병 먹는 거 뭐 설사 안 나죠. อย่างตอนที่ผมมีถุงน้ำดีแข็งแรงเนี่ยกินนม1 กล่องเนี่ยก็ไม่ท้องเสียครับ 근데 쓸개 떼고 난 แต่ 후에는 หลังจากที่เอาถุงน้ำดีออกไป 우유 한 병을 못 먹어요. คือไม่สามารถจะกินนมได้ทั้งขวดด้วยซ้ำครับ 그러니까 어떤 사람이 가르쳐 주더라. แล้วก็มีคนมาบอกผมแบบนี้ครับ 조금씩 먹으라. ถ้าอย่างนั้นค่อยๆกิน 조금씩 계속 먹으면 ถ้าเกิดว่าค่อยๆกินไปเรื่อย 그 소화할 수 있는 기능이 생긴대요. ๆจะเกิดมีความสามารถในการย่อยเกิดขึ้น 그래서 조금씩 먹었어요. แล้วผมก็ค่อยๆกินค่อยๆกินครับ 지금은 쓸개 있는 것처럼 한 병 다 먹어도 설사가 안 나요. ตอนนี้ผมก็เหมือนมีกินนมได้ทั้งขวดเลย ไม่ท้องเสียเหมือนกับมีถุงน้ำดีเลยครับ 쓸개가 있는 것만큼 기능을 하나님이 회복시켜 준 거죠. ก็คือพระเจ้าเนี่ยได้ให้ฟื้นคืนความสามารถที่ผมจะสามารถย่อยได้เหมือนกับว่ามีถุงน้ำดีอยู่ครับ 자, 지금 제가 왜 이 얘기를 합니까? ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในวันนี้ครับ 40명이 바울을 죽이려고 했으니까 มี 40 คนที่อยากที่จะฆ่าเปาโล 바울에게 하나님이 없었으면 ถ้าเกิดว่าเปาโลไม่มีพระเจ้าครับ 바울은 40명에게서 죽었습니다. ก็คงจะตายไปโดยคน 40 คน 근데 바울이 왜 살 수 있었습니까? แต่ทำไมเปาโลถึงยังรอดอยู่ได้ครับ 하나님이 470명을 준비해가지고 เพราะว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมคนทั้งหมด 470 คน 그 사람들이 죽이려고 하는 그 모든 것을 방어해 준 거죠. ก็คือมีคนที่จะมาป้องกันจากคนที่พยายามจะฆ่า 40 คนนั้น 안전하게 지켜준 거죠. คือได้
ป้องกันให้ปลอดภัยครับ 우리에겐 그런 하나님이 있다는 겁니다. มีพระเจ้าองค์นี้เองอยู่กับเรา 세상 사람들에게는 สำหรับคนทางโลก 그런 하나님이 없기 때문에 เพราะว่าไม่มีพระเจ้าองค์นี้ 염려가 있으면 염려 속에 빠집니다. ถ้าเกิดมีความกังวลก็จมลงไปในความกังวล 두려움이 오면 두려움 속에 빠집니다. มีความกลัวมาก็จมในความกลั 근데 ว 우리에게는 하나님이 있단 말이죠. แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยมีพระเจ้าครับ 그 하나님을 믿는 믿음으로 ด้วยความเชื่อที่เชื่อพระเจ้า 좀 기다려요. แล้วก็รอครับ 가난하면 좀 기다려요. ถ้าเกิดว่ายากจนก็รอครับ 또 하나님을 의지하고 살고 แล้วก็พึ่งพาแค่พระเจ้าแล้วใช้ชีวิต 돈 없다고 จะบอกว่าไม่มีเงิน 원망하지 말고 อย่ามัวแต่มีคำ 돈 บ่น 없다고 막 카드만 긁지 บอก 말고 ว่าไม่มีเงินแล้วใช้แต่บัตรเครดิต 가난할 때 가난 속에서 좀 살아요. ถ้าเกิดตอนที่ยากจนก็ใช้ชีวิตอยู่ในความยากจนครับ 더 여러분 가난이 여러분을 더 건강 여러분 마음을 더 강하게 해줄 겁니다. ความยากจนเนี่ยจะทำให้จิตใจของทุกท่านเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม 가난은 하나님이 여러분 속에 역사할 수 있는 조건이에요. ความยากจนคือเงื่อนไขที่พระเจ้าจะสามารถทำงานในชีวิตของทุกคนได้ครับ 하나님이 가난을 주셨을 때 기쁨으로 가난을 기쁨으로 받고 살아요. ถ้าพระเจ้าให้ความยากจนครับก็รับความยากจนเข้ามาด้วยความยินดี 나에게 좀 외로움을 줬으면 ถ้าพระเจ้าให้ความเหงา 외롭게 좀 살아요. ก็ใช้ชีวิตอย่างเหงาครับ 아니 형제들이 아직 결혼 안 했으면 이렇게 좀 살면 될 텐데 อย่างพวกบาร์เดอร์เนี่ยถ้ายังไม่แต่งงานก็ใช้ชีวิตอยู่ในความเหงาหน่อยก็ได้ 친구 4명이 모여가지고 แต่เพื่อน4คนมารวมตัวกัน 놀러 가는 건 뭐예요? แล้วก็ไปเที่ยว 외로움을 서로 이기겠다는 거죠. ก็คือหมายความว่าจะเอาชนะความเหงาด้วยตัวเองใช่ไหมครับ 그런 인간적인 방법으로 찾고 살면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตตามวิถีทางของมนุษย์แบบนี้ 40살 50살까지 그냥 혼자 살아요. ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ชีวิตคนเดียวไปยันอายุ40-50ครับ 그리고 그걸 좋아하니까 그러고 자꾸 놀러 다니지. ก็เพราะว่าชอบก็เลยไปเที่ยวเรื่อย 어려움을 하나님이 주면 ๆ ถ้าพระเจ้าให้ความยากลำบาก 어려움 속에 기다리고 기다려요. ก็รอในความยากลำบากนั้นครับ 하나님이 우리를 보호해 주십니다. พระเจ้าจะปกป้องเรา 하나님이 우리를 안전하게 지켜 พระ 주십니다. เจ้าจะปกป้องเราอย่างปลอดภัยครับ 나는 내가 돈이 없을 때 ตอนที่ผมไม่มีเงิน 하나님을 기다리고 의지하고 사는 거예요. ผมก็พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ใช้ชีวิตมา 그때 하나님이 나를 돕는 걸 정확히 봤습니다. ผมได้เห็นตอนที่พระเจ้าช่วยผมอย่างชัดเจน 내가 지금 무슨 얘기를 하고 있습니까? ตอนนี้ผมพูดถึงอะไรครับ 하나님을 믿는 사람하고 คนที่เชื่อพระเจ้า 하나님을 믿지 않는 사람의 차이점이 뭐예요? และคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าความแตกต่างของคนสองกลุ่มนี้คือ 하나님을 อะไร 믿지 ครับ 않고 사는 사람들은 สำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า 어려움이 오면 어려움으로만 그냥 남아요. ถ้าเกิดว่ามีความยากลำบากก็จะหลงเหลือเป็นเพียงความยากลำบากครับ 원망만 남아요. จะเหลือเป็นคำบ่น 미움만 남아요. เหลือเป็นความเกลียดชัง 그러나 하나님을 믿는 사람들은 แต่สำหรับคนที่เชื่อพระเจ้า 어려움 속에서 ในความยากลำบาก 하나님이 자기를 돕는 걸 경험하고 ก็จะได้รับประสบการณ์ที่พระเจ้าช่วยเหลือตัวเอง 믿음을 배우고 ได้เรียนรู้ความเชื่อ 하나님 말씀으로 사는 어떤 힘을 공급받는 거예요. จะได้รับแรงครับที่จะในการเชื่อพระเจ้า 자, 하나님이 왜 자, 신명기 말씀 하나 더 보겠습니다. จะข 신명기 อ 8장 ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ บทที่ 8 7절 บทที่ 8 ข้อที่ 7 ครับ 아니, 모티페 커티삼 บทที่ 8 ข้อที่ 3 ครับ พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจและปล่อยให้ท่านหิวและเลี้ยงท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หามิได้ แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ในเวลา40 ปีนั้น เสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดวิ่นและเท้าของท่านก็ไม่บวม 자, 하나님 왜 어떤 때는 양식을 안 줍니까? ทำไมบางครั้งพระเจ้าถึงไม่ให้อาหารครับ 왜 물을 안 줍니까? ทำไมถึงไม่ให้น้ำครับ 우리 마음을 낮춰가지고 เพื่อที่จะถ่อมใจของเราลง 뭘 가르쳐 주려고? แล้วจะสอนอะไรครับ 말씀으로 사는 걸 가르쳐 주려고. อยากจะสอน
ให้ในการใช้ชีวิตด้วยพระค 그걸 배워야 되는데 ำจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ 어려움 속에 살면서 ใช้ชีวิตอยู่ในความยากลำ 그걸 บาก 안 배우고 แล้วก็ไม่เรียนรู้สิ่งนี้ครับ 자꾸 인간적인 방법으로 어려움을 자기가 피해 나가니까 แล้วก็อยากที่จะหลีกเลี่ยงความยากลำบากด้วยวิถีทางของมนุษย์ 하나님을 경험하지 못하니까 แล้วพอไม่ได้ประสบการณ์กับพระเจ้า 시간이 지나도 เวลาผ่านไป 하나님은 원망하고 그냥 세상 사람들하고 똑같이 사는 거예요. ก็จะบ่นว่าพระเจ้าแล้วใช้ชีวิตเหมือนกับคนทางโลก 그러려면 뭐더러 하나님을 믿습니까? แล้วจะเชื่อพระเจ้าทำไมครับ 우리가 세상 사람하고 다른 점이 뭐겠어요? เราจะแตกต่างจากคนทางโลกยังไงครับ 세상 사람들은 그런 재앙이 와도 คนทางโลกเนี่ยต่อให้มีภัยพิบัติเหล่า 피할 นี้มา 방법이 없습니다. ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงครับ 하나님이 그들을 돕는 것을 볼 만한 눈도 없습니다. แล้วก็ไม่ได้มีตาที่จะมองเห็นว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือ 그러나 ยังไง 하나님의 사람은 แต่สำหรับคนของพระเจ้า 그런 어려움이 왔을 때 ตอนที่มีความยากลำบากเข้ามา 하나님이 나를 어떻게 지켜주는지를 정확히 볼 수 있는 거예요. จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าจะปกป้องเรายังไง 저는 제가 이런 사도행전 23장 이런 말씀을 다시 읽어보면서 ตอนที่ผมได้อ่านกิจการอัครทูตในบทที่ 23 นี้ครับ 너무 하나님 앞에 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้ามาก 나에게도 이런 재앙들이 기다리고 있었는데 จริงๆแล้วมีภัยพิบัติมากมายเหล่านี้รอคอยผมอยู่เหมือนกัน 그때마다 แต่ว่าทุกๆ ครั้ง 하나님이 나를 지켜주셨구나. พระเจ้าเนี่ยได้ปกป้องผม 진짜 안전하게 나를 지켜주셨구나. พระเจ้าได้ปกป้องผมอย่างปลอดภัย 그 하나님이 나와 함께 계신다는 마음이 들으니까 และเมื่อมีใจที่รู้ว่าพระเจ้านี้อยู่กับผม 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 자, 이 가난 속에서 뭘 배웠습니까? ในความยากจนนี้ได้เรียนรู้อะไรครับ 감사한 마음을 배웠고 ได้เรียนรู้จิตใจที่ขอบคุณ 말씀의 힘으로 살아가는 걸 배웠는 거예요. ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยแรงจากพระคำ 하나님이 왜 우리에게 어려움, 환란을 주십니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้ความยากลำบากครับ 자, 고린도 후서 1장을 하나 더 보겠습니다. จะขอดูใน2 โครินธ์บทที่ 1 ครับ 9절 10절 읽겠습니다. ในโครินธ์บทที่2ใน2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 9 และ 10 นะครับ ที่จริงเราคาดว่าเราถึงที่ตายแล้ว แต่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อมีให้เราไว้ใจในตนเอง แต่ให้ไว้ใจในพระเจ้าผู้ทรงโปรดให้คนทั้งปวงฟื้นจากความตาย พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณาภัย และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราไว้ใจพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก 자, 하나님이 어떤 때는 진짜 사형 선고 받은 것처럼 우리를 버려놓은 상태로 그냥 버려져 있는 거라. บางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งเราเอาไว้ให้ถึงที่ตายครับ 왜 그런 데에다가 몰아넣습니까? แต่ทำไมพระเจ้าถึงให้เราอยู่ในที่แบบนั้น 하나님을 의지하고 사는 법을 가르쳐 주려고. อยากที่จะสอนวิธีการที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าในการใช้ชีวิต 자, 10절에 뭐라고 그랬어요? ในข้อที่ 10 ได้บอกว่าอะไรครับ 큰 사망에서 우리를 건지시고 또 건지시고 또 건지시리라. พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัย และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก พระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก 여러분이 버려지 죽을 상황에 들어갔을 때 ตอนที่เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทิ้งจนจะถึงตาย 하나님이 건지시는 걸 경험했습니까? แล้วได้พระเจ้าเนี่ยจะได้ประสบการณ์ถึงว่าพระเจ้าได้ช่วยออกมาไหมครับ 또 하나님이 그런 어려움을 주었을 때 แล้วตอนที่พระเจ้าให้ความยากลำบากแบบ 거기서 นี้ 또 อีก 건지시는 것을 경험했습니까? แล้วได้ประสบถึงตอนที่พระเจ้าก็ช่วยเราออกมาอีกหรือเปล่าครับ 거기서 하나님을 의지하는 방법을 배웠습니까? แล้วได้เรียนรู้ถึงการที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าไหม 그걸 ครับ 배운 사람은 สำหรับคนที่เรียนรู้ 이제 어떤 어려움이 와도 ไม่ว่าจะมีความยากลำบากอะไรเข้ามา 두려움이 사라지는 거라. ความกลัวก็จะหายไป 세상 사람들이 가질 수 없는 마음을 하나님이 우리에게 만들어 주는 거예요. พระเจ้าจะสร้างจิตใจที่คนทางโลกไม่สามารถจะมีได้ให้กับเราครับ 하나님이 저에게 그런 마음을 만들어 오셨구나. พระเจ้าเนี่ยได้สร้างจิตใจเหล่านี้ให้กับพวกเรา 반대로 ในทางกลับกัน 내가 부자였다면 ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนร่ำรวย 돈이 많았다면 แล้วเงินเยอะ 이런 하나님을 경험할 수 있었을까? จะสามารถได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าแบบนี้ไหมค 내가 รับ 결혼해가지고 ผมแต่งงาน
돈이 많았다면, ถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะ 좋은 집에 살았다면, แล้วใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน 뭐 ที่ 차도 ดี 있었다면 และถ้ามีรถ 하나님을 경험할 수 있었을까? จะสามารถได้ประสบการณ์กับพระเจ้าไหมครับ 없었어요. ก็คงไม่มี 내가 진짜 가난하게 살았을 때 ตอนที่ผมใช้ชีวิตอย่างยากจนจริ 하나님이 ง 나를 어떻게 지켜주는 걸 봤어요. ๆได้เห็นว่าพระเจ้าปกป้องผมแบบไหน 내가 병원에 갈 돈도 없을 때 ตอนที่ผมไม่มีแม้กระทั่งเงินจะไปโรงพยา 하나님이 บาล 어떻게 나를 지켜주는 걸 내가 봤습니다. ได้เห็นว่าพระเจ้าปกป้องผมยังไงครับ 여러분 저는 부지런하지도 않고요. ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนขยันครับ 성실하지도 않아요. ไม่ได้เป็นคนสัตย์ซื่อครับ 어떤 일을 적극적으로 할 만한 능력도 나에게는 없어요. ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่จะทำอะไรอย่างจริงจัง 나는 ครับ 진짜 게으를 때도 많고 มีตอนที่ผมขี้เกียจมากมาย 진짜 내가 어떻게 믿음으로 살아가야 될 모를 때도 많아요. มีตอนที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อยังไง 근데 하나님이 나에게 올 재앙을 하나님이 먼저 알고 계셔가지고 แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้ารู้ถึงภัยพิบัติที่จะมาหาผม 피할 길을 하나님이 미리 다 준비해 놓았는 거예요. พระเจ้าก็เลยได้จัดเตรียมทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ 바울을 그렇게 지켜주신 하나님, พระเจ้าที่ปกป้องเปาโล 나를 하나님이 이렇게 지켜주시는구나. พระเจ้าเองก็จะปกป้องฉันแบบนี้ 그러니까 내가 돈이 없어도 ต่อให้ผมไม่มีเงินครับ 두렵지 않아요. ก็ไม่รู้สึกกลัว 내게 아무것도 없다 해도 ต่อให้ผมไม่มีอะไรเลย 어디 ครับ 가서 살 수 있는 어떤 담대한 마음을 하나님이 저에게 만들어 줬는 거예요. พระเจ้าได้สร้างจิตใจที่กล้าหาญว่าจะสามารถไปอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ให้กับผมครับ 그게 너무 감사합니다. ผมรู้สึกขอบคุณมาก 돈을 하나님이 나에게 많이 주어서 감사한 게 아니고 ๆ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าให้เงินกับผมมากมายผมเลยรู้สึกขอบคุณ 나는 그런 돈도 없지만 ผมไม่ได้มีเงินอะไรแบบนั้น 하나님이 그때마다 แต่ว่าพระเจ้าเองทุกๆ ครั้งในตอนนั้น 나를 지켜주셨는 거라요. พระเจ้าได้ปกป้องผม 그 하나님이 나와 함께 계시는구나. พระเจ้าองค์นี้เองได้อยู่กับผม 그걸 생각하니까 พอคิดถึงเรื่องนี้ครับ 너무 감사하고 ผมรู้สึกขอบคุณ 마음이 뜨거운 거예요. ผมรู้สึกใจเนี่ยมันร้อนขึ้นมาครับ 자, 바울만 이렇게 하나님이 지켜준 게 아닙니다. พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ปกป้องเพียงแค่เปาโล 하나님 우리를 그렇게 지켜준다는 겁니다. พระเจ้าก็จะปกป้องเราเองแบบนี้ครับ 금방 조금 전에 둥잠에 와서 간증했는데 เมื่อกี้ซิสเตอร์ลุงเองก็มาให้คำพยาน 8년 동안 그 어떤 생각 속에 두려움 속에 그냥 빠져 사는 거예요. จริงๆก็ตลอด8ปีเนี่ยก็จมอยู่ในความกลัวครับ 이런 병에 걸리면 8명 중에서 7명 다 죽고 너만 지금 살았는데 จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นโรคแบบนี้ครับถ้าติดโรค8คนก็7คนก็คงตายมีแค่เธอ 이제 ที่รอดชีวิต 그 다음에 너 죽을 차례라 이 말이죠. ก็คือหมายความว่ารายถัดไปก็จะเป็นเธอที่ตาย 의사가 그렇게 두려움을 줘가지고 หมอเนี่ยให้ความกลัวแบบนี้ค 약만 รับ 더 먹게 하는 거라 계속. ก็คือให้กินยาเรื่อย 아, 너 약만 계속 그렇게 먹으면 ๆ ถ้าเกิดว่ากินยาเรื่อย 그 피부병은 나을지 몰라도 ๆ ก็อาจจะหายจากโรคนั้นครับ 네 다른 장기가 병에 걸려가지고 แต่อวัยวะอื่นเนี่ยน่าจะเป็นโรคแทน 더 빨리 죽어. แล้วก็ตายไวกว่าเดิม 하나 두려워가지고 계속 7년 동안 8년 동안 약만 먹으면 너 어떻게 되려고? แล้วถ้าเกิดว่าตลอด7ปี8ปีกินยามาเรื่อยๆจะเป็นยังไงครับ 생각에 끌려가니까 พอถูกความคิดลากไป 두려움에서 못 벗어나는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะออกจากความกลัวได้ 제가 농자매한테 말했어요. ผมได้บอกกับซิสเตอร์ลุงครับ 너는 왜 성경을 안 믿어? ทำไมถึงไม่อ่านพระค 너 왜 말씀을 안 믿는 거야? ำทำไมถึงไม่เชื่อพระค 이스라엘 백성들이 왜 홍해에서 두려워했나? ำทำไมประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยถึงได้กลัวตอนที่อยู่หน้าทะเลแดง 뒤를 쳐다봤다고 말했잖아. เพราะว่าหันกลับไปมอง 그게 무슨 말이야? หมายความว่ายังไงครับ 육신만 생각하니까 그 네가 두려움 속에 빠지지. เพราะว่าเธอคิดถึงเนื้อหนังก็เลยกลัว 그 애국 군사들은 แต่ถ้าเป็นทหารชาวอียิปต์ 이미 애국에서 나올 때 다 죽은 자들이야. ทหารชาวอียิปต์เนี่ยตายเป็นคนตายตั้งแต่วินาทีที่ออกมาจากอี 지금 ยิปต์แล้ว 쫓아오는 것은 การที่เขาตามมาแบบนี้ 생각에서 그냥 너를 두렵게 할 뿐이야. เป็นแค่ความกลัวที่ทำให้เธออยู่ในความคิดของเธอ 홍해를 건너면서 ตอนที่ข้ามทะเลแดง 그들은 뭘 봤어? พวกเขาได้เห็นอะไรครับ 홍해를 건너기 전에는 ก่อนที่จะข้าม 살아있는 군인이 쫓아온다고 생각했는데 คิดว่าทหารเนี่ยตามมา 홍해를 건너고 난 후에 แต่หลังจากที่ข้ามทะเลแดงไป 뭘 봤어? เห็นอะไรครับ 시체를 봤다고 성경이 기록해요. ในพระคัมภีร์บอกว่าได้เห็นศพ 그러면 따라오는 그 군인도 시체였던 거예요. หมายความว่าทหารตอนที่ตามมาก็คือเป็นศพแล้วครับ 근데 그걸
못 깨달으니까 แต่เพราะว่าไม่รู้ถึงสิ่งนี้ 두려움 속에 빠져요. ก็เลยจมอยู่ในความกลัว 가난이 우리를 절망에 빠뜨릴 수가 없어요. ความยากจนเนี่ยไม่สามารถจะทำให้เราจมอยู่ในความสิ้นหวังครับ 가난을 통해서 하나님을 배울 수 있는 좋은 기회예요. ความยากจนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้พระเจ้า 가난한 거 감사하십시오. ขอบคุณกับความยากจน 못난 거 감사하십시오. ขอบคุณที่เราไม่มีอะไรดี 멍청한 거 ครับ 감사하십시오. ขอบคุณในความโง่เขลาครับ 능력 없는 거 감사하십시오. ขอบคุณสำหรับการที่เราไม่มีความสา 세상의 มารถ 사람들이 능력 많아가지고 คนทางโลกเขามีความสามารถมาก 하나님 มาย 믿지 않고 세상을 แล้ว 살으니까 ใช้ชีวิตโดยไม่เชื่อพระเจ้า 자기 방법으로 모든 걸 이겨나가야 되는 거라. ก็คือจะต้องเอาชนะทุกอย่างด้วยวิถีทางของตัวเอง 우리는 방법이 없습니다. สำหรับพวกเราเนี่ยไม่มีวิธี 하나님이 나를 지켜주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ปกป้องเรา 살아날 길이 없습니다. ก็จะไม่มีชีวิตไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอด 바울이 왜 담대할 수 있었습니까? ทำไมเปาโลถึงได้มีความกล้าหาญครับ 복음을 위해서 살면 ถ้าใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 자기를 지켜준다는 걸 믿었어요. ได้เชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องตัวเขา 반대로 ในทางกลับกัน 복음을 위해 살면 진짜 뭐 내 삶을 하나님이 지켜주겠나? ใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐเนี่ยพระเจ้าจะปกป้องชีวิตฉันจริงเหรอ 자꾸 의심해가지고 แล้วเกิดกังวลสงสัยเรื่อยๆครับ 자기가 자기를 지키려고 하는 사람들. แล้วพยายามจะปกป้องตัวเอง 그런 사람들은 계속 절망, 어두움, 두려움 속에 빠질 것입니다. คนแบบนี้เองก็จะจมอยู่ในความสิ้นหวังในความมืดในความกลัวครับ 그러나 복음을 위해서 살면 ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตในข่าวประเสริฐเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 지켜주십니다. พระเจ้าจะปกป้องครับ 자, 여기서 오늘 중요한 게 뭐예요? วันนี้ครับสิ่งที่สำคัญคืออะไร 하나님이 바울을 안 지켜줬다면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่ปกป้องเปาโล 40명에게 죽어야 되는 거라. ก็จะต้องตายในเงื้อมมือของคน 40 คน 그들이 그 바울을 죽이려는 음모를 꾸미고 있었습니다. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังวางแผนปองร้ายเปาโลครับ 그걸 누가 알고 있습니까? แต่ว่าใครรู้ครับ 세상에 아무도 몰라요. บนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้เลยครับ 누구만 알고 있습니까? มีใครที่รู้ครับ 하나님만 알고 계셨습니다. มีเพียงแค่พระเจ้าที่รู้เรื่องนี้ 하나님이 그 조카에게 그 사실을 가르쳐 주었고 พระเจ้าได้ไปบอกความจริงนี้กับหลาน 이 조카가 바울에게 가르쳐 주었고 หลานได้ไปบอกกับเปาโล 바울이 천부장에게 이 사실을 얘기하니까 แล้วเปาโลได้ไปบอกกับนายพัน 천부장이 470명의 군인을 준비해서 นายพันเลยได้เตรียมทหารทั้งหมด 470 คน 바울을 안전하게 지켜줬다는 거죠. แล้วก็ได้ปกป้องรักษาเปาโลอย่างปลอดภัยครับ 그런 대적 음모론자의 손에 죽지 않도록 하나님이 내버려 두지 않았어요. พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เปาโลตายในตามแผนปองร้ายนั้นครับ 하나님이 없으면 그냥 내버려 두고 그렇게 ถ้า 죽겠지만 เกิดว่าไม่มีพระเจ้าเนี่ยก็คงจะถูกปล่อยให้ตายไปในแผน 우리는 นั้น 하나님 안에 있는 사람이기 แต่ 때문에 เป็นเพราะว่าเราคือคนที่อยู่ในพระ 하나님이 เจ้า 그렇게 죽도록 내버려 두지 않는다는 거죠. หมายความว่าพระเจ้าก็จะไม่ปล่อยให้ตายแบบนั้นครับ 내가 쓸개가 썩었는데 ผมเนี่ยถุงน้ำดีเน่า 하나님이 없었으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีพระเจ้าครับ 그것을 수술을 못했으면 และถ้าไม่ได้ผ่าตัด 다른 장기까지 다 이제 썩어가지고 อวัยวะส่วนอื่นก็คงจะเน่าทั้งหมด 나도 일찍 죽어야 되는데 จริงๆผมก็ต้องตายไวครับ 하나님이 저를 살렸죠. แต่พระเจ้าก็ได้ช่วยชีวิตของผม 하나님의 능력으로 나를 보호하고 있어요. พระเจ้าเนี่ยได้ใช้ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ปกป้องผมอยู่ 왜? ทำไมครับ 복음을 전하는 하나님의 종이เพราะว่า 복음을 위해 살 때 เพราะว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 여러분이 진짜 복음을 위해 살면 ถ้าเราใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 여러분을 지켜주실 것입니다. พระเจ้าก็จะปกป้องทุกท่านครับ 하나님이 왜 지금 바울을 지켜주셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงปกป้องเปาโลครับ 바울이 복음을 전하기 위해서 로마로 갈 마음을 정하고 เพ 있으니까 ราะว่าเปาโลเนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่โรมครับ 로마까지 가기 전에 죽지를 않는 거라. ก็เลยก่อนที่จะถึงกรุงโรมเนี่ยเขาก็ไม่ตายครับ 그것처럼 우리가 복음을 향해서 갈 마음을 딱 정하면 แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจว่าเราจะมีใจเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님 우리를 죽지 않게 하는 พ 거라. ระเจ้าก็จะไม่ให้เราตายครับ 근데 반대로 ในทางกลับกัน 복음을 전하는 마음이 죽어 있으면 แต่ถ้าเกิดว่าใจที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันตายไป 하나님이 우리를 더 이상 이 세상을 살게 할 필요가 없는 거예요. พระเจ้าก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมีให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ 바울을 왜 지켜줬습니까? พระเจ้าทำไมปกป้องเปาโลครับ 바울은 복음을 전할 마음이 가득 차 있는 เพ 거라. ราะว่าในจิตใจของเปาโลเนี่ยมีจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐเต็มอยู่ในใจ
바울이 죽으면 복음이 더 이상 전해질 수 없잖아요. ถ้าเกิดว่าเปาโลตายเนี่ยข่าวประเสริฐก็จะไม่ถูกเผยแพร่ออก 그러니까 ไป 하나님은 바울을 지켜야만 했던 거죠. ทำให้พระเจ้าเองได้แต่จะต้องปกป้องเปาโล 하나님이 우리를 왜 지켜야 됩니까? ทำไมพระเจ้าถึงต้องปกป้องเรา 우리가 아니면 이 태국 땅에 복음을 전할 사람이 없잖아요. ถ้าไม่ใช่พวกเราแล้วที่ประเทศไทยใครจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그러면 ครับ 우리는 복음을 향해 달려가면 ถ้าพวกเราวิ่งออกไปเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 우리를 지켜주십니다. พระเจ้าจะปกป้องเราครับ 그래서 제가 오늘 아침에 일찍 일어나가지고 วันนี้ผมได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้า 다시 사도행전 23장을 자세히 읽어봤습니다. เลยได้อ่านพระคำใน사도행전 23장을 자세히 읽었습니다. ผมได้อ่านพระคำในกิจการของอัครทูตอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ 제 마음이 너무 감사하고 ทำให้ในใจของผมเนี่ยมี 뜨거운 ความขอบคุณ 거예요. แล้วก็สึกร้อนรุ่มขึ้นมา 그래서 ครับ 제가 아까 제 큰아들을 낳았을 때 간증 ผมเลยให้คำพยานตอนที่ลูกชายคนโตเกิ 내가 ด 미국에 갔을 때 아팠을 때 나를 하나님이 지켜줬던 거 หรือว่าเป็นคำพยานที่ตอนที่ผมป่วยที่อเมริกาแล้วพระเจ้าก็ปกป้องผม 오늘 아침에 그걸 생각하면서 เมื่อเช้าผมได้คิดถึงเรื่องเหล่า 하나님 앞에 นี้ 너무 감사한 거라요. ผมรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้า 내가 มาก 복음을 위하지 않고 살았다면 ถ้าผมไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 나는 죽었어야 돼요. จริงๆ แล้วผมควรจะต้องตายไปแล้ว 지금 ครับ 내가 나이가 65살이니까 ตอนนี้ผมอายุ 65 ครับ 뭐 이제 죽을 나이가 벌써 이제 어떻게 보면 그때 그 병으로 죽어야 되는 거라. จริงๆ แล้วดูอายุแล้วอาจจะต้องตายด้วยโรคนั้นแล้วครับ 내 쓸개가 썩었을 때 ตอนที่ถุงน้ำดีของผมเน่า 하나님이 수술할 수 있는 좋은 길을 열지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดทางให้ผมได้รับการผ่าตัด 나는 ที่ดี 죽었어요. ผมคงต้องตายแล้วครับ 한국의 옛날에 이 의술이 발달 안 되던 시대에 내가 살았다면 ถ้าผมอาศัยอยู่ในยุคที่ประเทศเกาหลีไม่ได้มีเทคโนโลยีที่พัฒนาขนาดนี้ 나는 죽어야 될 사람이라. ผมเป็นคนที่จะต้องตายครับ 내가 지금 사는 것은 การที่ผมมีชีวิตอยู่ตอนนี้ 하나님이 지금 덤으로 지금 살게 해준 거죠. คือหมายความว่าพระเจ้าเนี่ยต่อชีวิตให้ผมได้ใช้ชีวิตเพิ่มอีก 그걸 생각하면서 이 말씀을 읽으니까 ผมคิดถึงสิ่งนี้แล้วได้อ่านพระค 너무 감사한 거예요. ำผมรู้สึกขอบคุณครับ 나는 진짜 부지런하고 똑똑하고 능력 있는 사람도 아닌데 ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ฉลาดหรือว่ามีความขยันอะไรเลยครับ 나는 진짜 게으를 때도 많고 มีตอนที่ผมขี้เกียจ 성실하지 못할 때도 참 많았는데 มีตอนที่ผมไม่สามารถจะสัตย์ซื่อได้ 이런 나를 하나님이 지금까지 보호해 주시고 지켜주셨다는 것이 การที่พระเจ้าปกป้องผมจนถึงตอนนี้ 너무 감사한 거예요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆครับ 바울을 이렇게 지켜주시는 하나님 พระเจ้าที่ปกป้องเปาโล 나를 이렇게 안전하게 지켜주셨구나. พระเจ้าเนี่ยได้ปกป้องผมให้ปลอดภัย 그 แบบนี้ 감사한 마음이 크니까 เมื่อใจที่ขอบคุณมันใหญ่โต 복음을 더 많이 전하고 싶은 거예요. ก็อยากที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐมากขึ้นไป 그런 อีก 감사한 마음이 없을 때는 แต่ตอนที่เราไม่มีใจที่ขอบคุณ 복음을 전하고 싶은 마음이 자꾸 죽는 거예요. จะทำให้ใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันค่อยๆตาย 여러분의 ไป 마음에도 ในใจของทุกท่านเอง 구원에 대한 감사한 마음이 있고 มีใจที่ขอบคุณกับความรอด 나를 이렇게 살게 해주신 것이 감사한 마음이 ถ้า 있다면 มีใจที่ขอบคุณพระเจ้าให้การที่พระเจ้าให้เรามีชีวิตแบบ 복음을 นี้ 전하고 싶은 마음이 일어날 것입니다. ก็จะมีใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 하나님이 그런 마음을 안 준다면 ถ้าพระเจ้าไม่ให้จิตใจแบบ 우리는 นี้ 복음도 전할 수 없죠. เราก็ไม่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그러나 ได้ 하나님이 이런 말씀을 다시 듣고 읽으면서 แต่พระเจ้าให้เราได้ฟังพระคำแล้วก็อ่านอีกครั้ง 하나님 우리에게 감사한 마음을 다시 넣어주고 และพระเจ้าก็ให้จิตใจที่ขอบคุณกับพวกเราอีก 복음을 위해 살 수 있는 마음을 또 다시 일으켜서 และช่วยทำให้จิตใจในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐมันฟื้น 여러분 คืน 주위에 있는 많은 사람들이 구원을 받고 แล้วคนรอบข้างเรามากมายได้รับความรอดนี้ 그들이 행복하게 살 것입니다. แล้วทุกคนก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 저를 이렇게 살게 해주신 하나님을 찬양합니다. ผมสรรเสริญพระเจ้าที่ให้ผมได้ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 오늘 여기까지만 วันนี้ 하겠습니다. ขอเพียงเท่านี้ครับ 하나님 참 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 우리는 육체를 너무 사랑하기 때문에 พวกเรารักเนื้อหนังของพวกเรามากครับ 그냥 사단이 주는 생각을 따라서 살 때가 너무나 많습니다. มีหลายครั้งที่เราใช้ชีวิตตามความคิดที่มารซาตานให้ 그것이 우리를 즐겁게 할 것 같은데 เหมือนสิ่งนี้เหมือนกับว่าจะทำให้เรามีความสุข 우리를 깊은 어둠과 절망으로 끌고 가고 있습니다. แต่ว่ากำลังทำให้เราจมลงไปในความมืดมิดครับ 하나님이 거기서 벗어나게 해서 พระเจ้าให้เราออกจากสิ่งนี้ 복음을 위해 살 때 แล้วตอนเราใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 우리를 안전하게 지켜주시는 걸 볼 수 있습니다. จะสามารถเห็นได้ว่าพระเจ้าเนี่ยปกป้องเราอย่างปลอดภัย
그 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ 우리 นี้ 마음에 이런 하나님 앞에 감사한 마음을 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์เองให้จิตใจที่เรารู้สึกขอบคุณกับพระเจ้าพระองค์นี้ 그런 마음을 하나님 주시지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ให้จิตใจแบบนี้ 우리는 쉽게 욕망을 따라 살고 เราคงใช้ชีวิตติดตามกิเลสตัณหา 어둠 ไปอย่าง 속에 ง่ายๆ 살다가 ใช้ชีวิตในความมืด 영원히 버려질 수밖에 แล้ว 없습니다. ก็จะต้องถูกทิ้งชั่วนิรันดร์ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน